여러분들 만나게 돼서 반갑고 감사합니다. ขอบคุณที่อินได้ที่ได้รู้จักพี่น้องทั้งหลายนะคะ 자, 1페이지 선악과의 비밀에 대해서 시작을 하겠습니다. เราจะเรียนเรื่องบทที่หนึ่งความลับในผลของต้นไม้แห่งความรู้ถึงความดีและความชั่วด้วยกันค่ะ 사모님 봉독해 주시기 อา 바랍니다. จารย์จะอ่านภาษาเกาหลีก่อนนะคะ 창세기 3장 4절에서 8절 뱀이 여자에게 이르되 너희가 결코 죽지 아니하리라 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 선악을 알 줄을 하나님이 아심이니라 여자가 그 나무를 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무인지라 여자가 그 실과를 따먹고 자기와 함께한 남편에게도 주매 그도 먹은지라 이에 그들의 눈이 밝아 자기들의 몸이 벗은 줄을 알고 무화과나무 잎을 엮어 치마를 하였더라 그들이 날이 서늘할 때에 동산에 거니시는 여호와 하나님의 음성을 듣고 아담과 그 아내가 여호와 하나님의 낯을 피하여 동산 나무 사이에 숨은지라. 예, 여기 마이크 에코 좀 빼주시고 조금만 좀 키워주시고요. 이렇게 할게요. 제가 본문을 이렇게 어디서 어디까지 책이 다 나눠져 있으니까 보십시오 하고 우리가 사모가 읽을 때 같이 이렇게 눈으로 태국 분들도 좀 따라서 봐주시면 됩니다. 태국어로 번역. 예. 그래서 예. 우리 자매님 읽으세요. 이제 อ่านภาษาเกาหลีก่อนแล้วก็อ่านภาษาไทยที่หลังนะคะพี่น้องไทยก็ต้องตั้งใจฟังอ่านภาษาไทยด้วยกันนะคะก็พี่น้องเกาหลีก็อ่านภาษาเกาหลีและอ่านภาษาไทยด้วยกันได้นะคะปฐมกาลบทที่3ข้อ4ถึง8งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่าพวกเจ้าจะไม่ตายแน่เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าพวกเจ้ากินผลไม้จากต้นนั้นวันใดตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นแล้วพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าคือรู้ความดีและความชั่วเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากินทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญาจึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วยเขาก็กินตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้นจึงรู้ว่าเขาเปลือยกายอยู่ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายเวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวนนั้นชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวนให้พ้นจากพระพักของพระยาเวห์พระเจ้า아멘. 오늘 나갈 첫 번째 강의는요. 우리가 그 성경에 나와 있는 선악과라는 원죄 얘기를 하는 겁니다. 그래서 우리가 원죄가 뭐냐를 다루는 겁니다. วันนี้เราจะเรียนเรื่องความลับในผลของต้นไม้แห่งความรู้ถึงความดีและความชั่วนั้นก็จะมีหัวข้อในวันนี้จะเรียนนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นความบาปตืมนะคะ 예. 그 하룻밤에 거기 읽어주세요. 네. 하룻밤에 보는 성경 이야기의 책 내용을 보시면 잘 들어라. 이것은 매우 중요한 것이다. 동산에 있는 모든 나무의 열매는 너희가 따먹어도 좋지만 이 나무의 열매만은 먹어서는 안 된다. 사람이 이 열매를 먹게 되면 자기 행위의 의로움이나 악함을 이해하기 시작할 것이다. 이것은 영혼의 모든 평화가 종결됨을 의미한다. 그러므로 너희는 이 무시무시한 결과를 인정하고 이 나무의 열매로부터 떠나 있어야 한다. 예. เรื่องราวของพระคัมภีร์อ่านคืนเดียวเรื่องราวของพระคัมภีร์อ่านคืนเดียวตั้งใจฟังให้ดีนี่เป็นสิ่งสำคัญมากผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบแต่ผลไม้นี้ต้องห้ามอันต่อค่ะเมื่อบุคคลได้กินผลไม้นี้เขาจึงเริ่มเข้าใจถึงความชอบธรรมหรือความชั่วแห่งการกระทำของตนซึ่งหมายความว่าความสงบสุขในจิตวิญญาณสิ้นสุดลงจึงเห็นผลอันน่าสะพรึงกลัวดังนั้นเราต้องยอมรับและอยู่ห่างจากผลของต้นไม้ต้นนี้ 여기 하룻밤에 보는 성경 이야기라는 책이
มีหนังสือเรื่องราวของพระคัมภีร์อ่านคืนเดียว 예, 이 책에 보면은 선악과에 대한 얘기가 나와 있어요. ในหนังสือนี้ก็อธิบายถึงผลของต้นไม้แห่งความแห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วขอโทษนะคะพี่น้องไทยนะคะก็อ่านต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วก็ยาวเกินไปก็เลยก็พูดสั้นๆว่าตรตชก็โอเคได้กันไหมคะ ตรตชนะคะเป็นผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนะคะ 예, 그런데 여기 보면은 이 선악과를 따먹게 되는 현상이 뭐냐면 거- 자기의 의로움과 악함을 이해하게 된다는 거예요. ก็กินผลไม้ตรตชแล้วก็เขากินแล้วก็พอรู้ถึงความชอบธรรมและ 예, 그런데 그 예? 의로움과 악함을 ความชอบธรรมและความชั่วก็เข้าใจทันทีค่ะ 예, 그런데 이 선악과를 따먹음으로 인해서 어떤 현상이 벌어지냐면 ก็พอกินผลไม้ตรตชแล้วเกิดเหตุการณ์คือ 예, 모든 영혼의 평화가 종결된다는 거예요. ก็ในวิญญาณทุกดวงวิญญาณก็จุดจบสันติสุขแล้วค่ะ 그러니까 단순히 선악과를 따먹는 거로 끝나는 게 아니라 ไม่ใช่แค่กินผลไม้นั้นเท่านั้นนะคะ 자기의 의가 생겼다는 거예요. 자기의 의가. ก็มีความชอบธรรมของตนเองแล้ว 그런데 자기의 의가 생긴 거로 또 끝나는 게 아니라 네. 평화가 깨진 거예요. และไม่ใช่แค่มีความชอบธรรมของตัวเองเท่านั้นก็มีแต่ทำลาย 그러니까 이 선악이라는 이 나무는 선악을 이게 알게 하는 나무라고 있거든요. ก็ต้นไม้ตรตชนั้นก็จะทำให้เรารู้จักความดีและความชั่วของเรา 근데 이 선악을 알게 하는 이 선악과라는 나무를 따먹음으로써 이제 선악을 알게 됐는데 กินผลไม้ตรตชแล้วเรารู้จักความดีและความชั่วแล้ว 단지 선악을 알게 되는 것으로 끝나는 게 아니라 자기 의가 생겼다는 거예요. ไม่ใช่แค่รู้จักความดีและความชั่วเท่านั้นแต่เกิดก็มีความชอบธรรมตัวเองด้วยเกิดความชอบธรรมตัวเองด้วยแล้ว 근데 이 자기의 의가 생기게 되면서 평화가 종결이 돼 버렸어요. และมีเกิดความชอบธรรมตัวเองแล้วก็ทำลายสันติสุขของเราแล้ว 예, 저는 이 하룻밤에 보는 성경 이야기라는 이 책을 읽다가 이 선악과라는 원죄가 이거였구나라는 걸 이 책에서 알게 됐어요. เมื่อผมได้อ่านหนังสือเรื่องของพระคัมภีร์อ่านคืนเดียวแล้วก็รู้จักก็ความบาปเดิมคืออย่างนี้แล้ว 그러니까 지금 많은 사람들이 선과 악을 구분하는 것을 굉장히 지혜롭다고 여기는데 사실은 그게 원죄라는 거예요. 그게 원죄. ก็หลายคนคิดว่าเขาแยกรู้จักกันแยกความชั่วความดีและความชั่วแล้วเขาก็คิดว่ามีปัญญามากแต่ว่าไม่ใช่นั้นก็มีนั้นก็เป็นความบาปเดิม 이게 우리가 이 첫 번째 강의인 이 선악과가 굉장히 중요해요. ก็สัมมนาเรื่องความลับในผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วเรื่องนี้สำคัญที่สุดในสัมมนานี้นะคะ 우리가 교회를 다니는데 많은 사람들이 이 원죄가 해결이 안 돼서 고통받고 있습니다. หลายคนไปโบสถ์แต่ว่าแก้ไขเรื่องความเดิมก็ไม่ได้อยู่ค่ะ 자, 그러면 또 이제 위에 책에서 거기서 또 읽으시기 바랍니다. 예. 위에 책에 보면 선악과에 따먹다는 영적인 비밀의 힌트가 나와 있습니다. 선악과를 한번 먹음으로 인류는 의로움과 악함을 이해하게 되었고 그때부터 모든 영혼의 평화는 종결되고 말았던 것입니다.
그 후로 사람들은 말씀으로 순종하는 삶, 믿음과 관계보단 선악, 사실을 보는 삶이 시작된 것입니다. 즉 이후의 인간은 모든 만남과 사물에 대해서 말씀으로 순종하는 삶보다는 모든 것을 선악의 눈으로 의로움이나 악함을 판단하는 세계로 타락함으로써 서로를 판단하며 정죄하는 저주받은 세상에 떨어져 모든 믿음의 만남이 종결되고 말았습니다. 예. ในหนังสือข้างต้นมีคำใบ้ของความลับทางวิญญาณว่าเก็บผลไม้นั้นมากินโดยการกินต้นไม้ครั้งเดียวมนุษยชาติมาเข้าใจความชอบธรรมของความชั่วและจากนั้นความสงบสุขของทุกดวงวิญญาณมาถึงจุดจบหลังจากนั้นผู้คนจึงเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตแห่งความดีและความชั่วการเห็นข้อเท็จจริงมากกว่าชีวิตที่เชื่อฟังพระวจนะศรัทธาความสัมพันธ์ ต่อค่ะอันต่อ ได้แก่หลังจากนี้มนุษย์ตกอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งถูกตัดสินว่าดีหรือชั่วด้วยสายตาแห่งความดีและความชั่วเห็นข้อเท็จจริงมากกว่าชีวิตศรัทธาความสัมพันธ์ที่เชื่อฟังพระคำในทุกการและทุกสิ่งต่างๆการพบปะกันแห่งศรัทธาสิ้นสุดลงหลังจากตกอยู่โลกที่ได้รับการสาปที่ตัดสินและประมาณซึ่งกันและกัน หยุด 예. 그래서 선악과를 따먹기 전에는 믿음과 관계가 좋았는데 ก่อนที่กินผลไม้นั้นก็เรามีความสัมพันธ์ก็ดี แล้วก็มีความเชื่อก็ดี 그런데 선악과를 따먹고 사실의 눈이 열려버렸어요. 선악이라는 사실. 예. แต่หลังจากกินผลไม้แล้วก็เรารู้จักข้อเท็จจริงแล้ว 사실 우리가 교회에서 믿음 생활한다는 건요 사실의 차원이 아니에요. เรามีความเชื่อ 우리는 ความเชื่อนั้นก็ไม่ใช่แค่อยู่บนข้อเท็จจริงนะคะ 믿음은 들음에서 난다고 했고 들음은 말씀을 통해서거든요. ก็ความเชื่อนั้นก็ได้ยินจากการได้ยินนั้นก็จะมาจากพระคำของพระองค์ 그런데 이 선악과를 따먹고 난 다음에 우리가 갖게 된 저주가 뭐냐면 หลังจากกินผลไม้แล้วเรามีการสับเช่นนั้น 말씀 갖고 가는 것보다 교회를 다닌다고 하면서도 사실이 더 강해졌단 말이에요. ก็แค่เราไม่ใช่แค่ไปที่โบสถ์แต่ว่าเรารู้และเห็นข้อเท็จจริง 예. มากกว่า 그래서 이게 우리가 가지고 있는 극복해야 될 저주예요. เราจะต้องแก้ไขการเช็คทรัพย์นั้นนะคะ 예. 그리고부터 또 읽어주시기 바랍니다. 그리고 우리의 인간은 하나님의 진노로 하나님과의 관계가 끊어지고 에덴에서 쫓겨났으며 그 후 인류는 하나님 없이 스스로 살기 위해 자신의 생각으로 판단해야 하며 하나님의 도움 없이 스스로 모든 것을 이루기 위해서 노력해야만 하는 세상으로 나가게 되었습니다. 즉 하나님을 배제한 인간의 이성으로 판단하는 세계로만 살아가고 있는 것입니다. 그래서 지금 우리는 하나님을 이성으로 인식하고 살아갈 수밖에 없는 세상에 살고 있습니다. 예. และมนุษย์เราถูกตัดขาดจากความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนื่องจากพระพิโรธของพระเจ้าและถูกไล่ออกจากสวนเอเดนหลังจากนั้นมนุษย์ทุกคนจะต้องตัดสินด้วยความคิดของตนเองเพื่อที่จะอยู่ได้โดยลำพังโดยปราศจากพระเจ้าและพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จของตัวเองโดยปราศจากความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้แก่เรากำลังมีชีวิตอยู่ในโลกที่ตัดสินโดยสติสัมปชัญญะของมนุษย์ยกเว้นพระเจ้าตอนนี้เราอยู่ในโลกที่เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับว่าวิจารณญาณเป็นเหมือนพระเจ้า หยุด 그래서 이제 이 선악과를 따먹고 난 다음에 나타난 현상은 ก็สถานการณ์หลังจากกินมีสถานการณ์เกิดหลังจากกินผลไม้
ตรตชแล้ว 이제 모든 것을 우리가 해야 돼요. ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เราต้องท 사실 에덴 동산에서는 하나님이 다 해주시고 관리만 하면 돼요. ำอยู่ในสวนเอเดนเราก็ไม่ต้องทำแต่พระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว 근데 우리가 선악과를 따먹고 난 다음에 모든 걸 내가 해야 돼요. 이제는. หลังจากกินผลไม้ตรตชแล้ว เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง 그런데 이 선악의 저주가 회복되면요, 신기하게 하나님이 일하십니다. ถ้าแก้ไขการเช็บสังการสับเช่งของตรตชแล้ว ก็หลังจากก็พระเจ้าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ 그래서 이 선악과의 원리를 잘 이해를 하시면 เราเข้าใจการรักกันของผลตรตชแล้ว 반대로 하나님의 역사하심을 깨닫게 돼요. หลังจากนั้นก็พระเจ้าจะทำงานกับเราแน่ 제가 처음에 이 원리를 깨닫고 우리 성도들에게 설교를 했을 때 ๆผมเข้าใจเป็นครั้งแรกแล้ว ผมจะเทศนากับสมาชิกของเราแล้ว 우리 전 교인이 충격을 받았어요. ก็สมาชิกของเราทุกคนก็ตกใจมาก 우리 사모가 예배 끝나고 나오니까 อาจารย์ของภรรยาของผมก็หลังจากนมัสการแล้วออกจากโบสถ์แล้ว 진작에 이런 설교 좀 하지 그랬냐고 핀잔을 주더라고. สมาชิกทุกคนบอกว่าอาจารย์ทำไม่เทศนาเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มแรก 그때부터 우리 교회가 기적이 일어나기 시작하는데 ตั้งแต่นั้นก็คริสตจักรเราก็มีอัศจรรย์มากๆแล้ว 온갖 병이 낫기 시작하는 거예요. ก็สมาชิกหลายคนก็มีโรคต่างๆก็หายไปแล้ว 제가 이 이치를 깨닫고 4년 동안 잠을 의자에서만 잤어요. ก็หลังจากผมเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ผมก็ไม่ได้เนินที่บ้าน แต่ว่าเนินในโบสถ์ตัวบนเก้าอี้ทั้ง4 ปี 그리고 처음으로 집회를 나간 게 카나다 밴쿠버로 집회를 나갔습니다. ก็หลังจากก็ผมไปสัมมนาที่ประเทศแคนาดา 그때 10명 앉혀놓고 집회를 처음에 했습니다. ตอนนั้นก็ผมจะนำสัมมนาที่นั่นก็มาร่วมกันประมาณ10 คนค่ะ 그런데 부흥회 그 10명 잡혀서 했는데 그 가자마자 계속 부흥회가 이 일정이 잡혔어요. 캐나다 밴쿠버에서. ตอนแรกก็ผมจะนำสัมมนาที่นั่นก็เป็น10 คนเท่านั้น แต่หลังจากนั้นก็หลายคนเข้ามาแล้วก็นำสัมมนาต่อไป 그 다음에는 밴쿠버에서 가장 큰 3,000명 모이는 교회에서 집회를 했습니다. หลังจากปีหน้าก็มีสัมมนาประมาณ 3,000 คนกว่าแล้ว 2년 후에는 여의도 순복음교회에서 주일날 집회를 인도했습니다. หลังจาก2 ปีแล้วผมจะนำสัมมนาคริสตจักรเยอีโด 순복음. เยอีโดซุมโบกุมก็คริสตจักรนั้นก็ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะคะ 하나님이 알려주시더라고요. 이 선악과를 깨달으면 세상을 다 변화시킬 수 있다. พระเจ้าให้ผมรู้จักว่าถ้าเข้าใจเรื่องรักกันของต้นไม้ตรตชแล้วก็เราจะเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ได้ 그러니까 많은 사람들이 선악과 그러면 불순종한 것 정도로만 알고 있어요. หลายคนเข้าใจกันว่าก็ผลตรตชนั้นก็แค่การไม่เชื่อผังเท่านั้น 그것도 맞지만은 นี่ก็ใช่แล้ว 그러나 더 중요한 것은 네. 선악을 알게 하는 나무라는 거예요. แต่สำคัญที่สุดคือว่าต้นไม้นี้คือให้เรารู้จักการความดีและความชั่ว 그래서 제가 하나님 앞에 선악을 구분하는 게 저주라는 걸 제가 깨달았어요. ก็ผมก็เข้าใจว่าผลไม้นั้นก็ให้เรารู้จักความดีและความชั่วนั้นก็เป็นการสับแช่งจากพระเจ้า 그래서 그때부터 선악을 구분하지 않고 하나님 말씀만을 붙들어야 산다는 걸 알게 됐어요. หลังจากก็ผมเข้าใจว่าไม่ไปถึงตรตชนั้นแต่ผมจะต้องจับพระคำของพระองค์เท่านั้น 자, 또 나가면서 볼게요. แล้วก็ต่อไปค่ะ
이처럼 사실만을 가지고 판단하는 저주의 삶에서 풀어지기 위해서는 어떻게 해야 하는가? 그것은 우리의 말씀으로 순종하는 삶이 회복되어야 합니다. 이 모든 것이 회복이 될 때 우리의 저주받은 만남도 회복되고 진정한 에덴과 안식이 찾아올 것입니다. 하나님은 오늘도 우리가 사실을 보며 판단하는 이성의 세계에서 머무는 것에서 벗어나 말씀으로 순종하는 삶이 되기를 간절히 바라십니다. 예. เราจะเป็นอิสระจากคำสาปแห่งการตัดสินตามข้อเท็จจริงได้อย่างไร เราต้องได้รับการฟื้นฟูสู่ชีวิตแห่งการเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ เมื่อทั้งหมดนี้ได้รับการฟื้นฟู การต้องสาปของเราจะได้รับการฟื้นฟู และเอเดนที่แท้จริง และการหยุดพักจะเกิดขึ้น พระเจ้าปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังพระคำในวันนี้ ปราศจากการอยู่ในโลกแห่งเหตุผลที่ตัดสินโดยการดูข้อเท็จจริง ให้เราอธิบายข้อความข้างต้นให้ละเอียดยิ่งขึ้น โดยอ้างอิงจากคำอธิบาย 자, 여기 보면은 우리가 선악의 저주에서 풀어지기 위해서는 말씀만 순종해야 된다고 มา 나옵니다. ดูก่อนว่าเราจะแก้ไขจากการเชฟสังหนาก็เราเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์เท่านั้น 그러면 어떤 일이 벌어지냐면 안식이 온다는 거예요. หลังจากนั้นก็เราจะมีการหยุดพัก 그래서 제가 매같이 말씀을 붙드는 거예요. ก็ผมก็เลยก็ทุกวันก็ถือจับพระวจนะของพระองค์เท่านั้น 저도 사실이 보이죠. ก็ผมก็เห็นมองเห็นข้อเท็จจริงแน่ 그러나 사실을 보지 않고 말씀만 붙들으니까 안식이 오기 시작하는 거예요. ๆแต่ผมไม่อยากจะจับข้อเท็จจริง แต่ว่าผมจับพระวจนะของพระองค์แล้ว ผมก็มีการหยุดพัก 출애굽기에 보면은 구원받은 사람의 그 표가 있는데 그것이 이 우리 마음에 안식이 생긴다는 얘기가 출애굽기에 나옵니다. ในพระธรรมอพยพก็อธิบายว่าได้รับความคนที่ได้รับความรอดนั้นเขาก็จะมีสัญญาณคือว่าในใจของเขาก็มีการหยุดพัก 그러니까 우리가 이 안식이라는 것이 굉장히 중요합니다. ก็การหยุดพักนี้คือสำคัญที่สุดกับเรา 에덴 동산이라는 것은요. ในสวนเอเดน 이 동산은 쉼을 말하는 거예요. ในสวนนี้ก็คือหมายความว่าการหยุดพัก 그런데 에덴 동산에서 추방이 됐다라는 것은 이 쉼을 잃어버렸다는 ก็ 거예요. ถูกไล่ออกจากสวนเอเดนนั้นก็หมายความว่าเราไม่มีการหยุดพัก 그러니까 우리 그 아브라함이 모리아산에서 하나님 앞에 축복을 이제 약속 받지 않습니까? อับราฮัมได้พระพรจากพระเจ้าที่ภูเขาโมริยา 그리고 그 축복받은 것이 실제로 선포된 것이 민수기에 나옵니다. ก็ได้รับพรจากที่นั่นก็เกิดขึ้นจริงๆก็พระธรรมกันดารวิถีแล้ว 시내산 밑에 12지파가 법궤를 중심으로 지인을 이룹니다. ใต้ภูเขาซีนายก็เผ่า12คนอิสราเอลเผ่า12คนอยู่ที่นั่นก็มีอยู่ที่นั่น 예, 그 지인을 이뤘을 때 모세를 통해서 샬롬이라는 축복을 빌어줄게 합니다. เผ่าอิสราเอลอยู่ที่นั่นแล้วก็พระเจ้าประทานการหยุดพักผ่านทางโมเสส 근데 이 샬롬이 바로 뭐냐면은 안식입니다. 이게. ก็พระเจ้าประทานชาโลมหมายความว่าการหยุดพัก 근데 그 샬롬이라는 뜻을 그 히브리 뜻을 이 뜻을 해석해 보면요. ชาโลมก็หมายความจากภาษาฮีบรู 단순히 안식만 있는 게 아니라 ไม่ใช่แค่การหยุดพักเท่านั้น 건강의 축복, ก็พระพรจากสุขภาพแข็งแรง 물질의 축복, สุขมีทรัพย์สินเยอะมาก 자녀의 축복, ได้รับพรจากลูก 모든 종합 세트의 축복이 그 샬롬의 뜻입니다. พระพรทุกสิ่งทุกอย่างคือหมายความว่าชาโลมก็ได้รับพระพรทุกสิ่งทุกอย่าง 그러면 우리가
이런 종합적인 축복을 받으려면 안식이 있어야 됩니다. ถ้าเราจะได้รับพระพรทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็เราต้องมีการหยุดพักก่อน 그래서 우리가 이 선악의 저주를 끝내야 된다는 거예요. ฉะนั้นเราต้องตัดขาดการเช็คสับของตรตชนั้นนะคะ 우리가 누군가를 선악을 구분한다는 것은 ถ้าเราแยกแยะความดีและความชั่ว 선악과를 따먹는 것과 같은 겁니다. เหมือนกินผลไม้ตรตชนั้นนะคะ 하나님의 말씀만 붙든다는 것은 생명나무 열매만 먹는 겁니다. ถ้าเราถือจับพระวจนะของพระองค์นั้นคือหมายความว่าเรามีผลไม้แห่งชีวิต 생명나무 열매는 하나님이 먹도록 허락하셨습니다. ก็ผลไม้แห่งชีวิตนั้นก็พระเจ้าประทานแก่เรา 우리가 생명나무를 자꾸 먹어야 선악의 저주가 끝납니다. เราต้องกินผลไม้แห่งชีวิตนั้นก็บ่อยๆเราก็จะ 선악나무의 저주를 끝내는 것은 우리가 할 수가 없어요. เราก็จะตัดขาดการแช่งสับของพระองค์ 하나님 나라의 하나님 말씀 생명나무 말씀을 자꾸 먹으면요 신기하게 끝이 나갑니다. ถ้าเราจะกินผลไม้แห่งชีวิตนั้นกินบ่อยๆก็จะเราถูกตัดขาดจากการเช็คสับนั้นได้ค่ะ 예. 위에 본문을 주석으로 참고해서 좀 더 자세히 설명해 보겠습니다. 창세기 3장 5절에 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 선악을 알 줄을 하나님이 아심이니라. 예. อันต่อโดยอ้างอิงนะคะ ค่ะปฐมกาลบทที่3ข้อที่5เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าพวกเจ้ากินผลไม้พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นแล้วพวกเจ้า 예. 그러면 이제 그 주석 부분 하나씩 사모님 읽어주세요. 예. 너희가 그것을 먹는 날에는 여기서 요문 날이라는 뜻이고 순간 때라는 의미로 사용되어 너희가 그것을 먹자마자 너희가 그것을 먹는 순간에 라는 뜻이며 이것은 하와의 욕망을 충동질하는 강한 유혹의 말이다. 예. พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดในที่นี้วันใช้ในแง่ของขนาดหรือเมื่อซึ่งหมายถึงทันทีที่คุณกินมันหมายถึงในขณะที่คุณกินมันและนี่คือสิ่งล่อใจที่แรงกล้าที่จะกระตุ้นความปรารถนาของเอวา หยุด 그 이 마귀가 사탄이 이제 มาร 뱀이 ซาตาน 예, 뱀이죠, 뱀이 ก็เป็น 옛뱀. งู 이 뱀이 งูเดิม 그 하와를 유혹하죠. ก็ยุว่าเฮาเอวา 선악과를 먹으라는 거예요. ให้กินผลไม้ตรตช 먹자마자 역사가 일어난다는 거예요. ถ้ากินแล้วก็จะ 근데 실제로 เกิดอัศจรร 먹자마자 ย์ 역사가 일어납니다. จริงๆแล้วกินผลไม้นั้นแล้วก็เกิดอัศจรรย์ 자, 그다음에요. 너희 눈이 너희 눈이 밝아. 문자적인 의미는 너희 눈이 열려. 구약에서 이러한 표현은 대개 이상을 보거나 진리를 아는 것을 가리킬 때 사용되었다. 그런데 여기서는 선악을 분별하는 분별력을 획득하게 됨을 뜻한다. 즉 아담과 하와 이후 인간은 선악을 분별하는 분별력을 동일하게 획득하게 되었다는 것입니다. 예. ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นความหมายตามตัวอักษรคือตาของเจ้าจะเปิดในพันธสัญญาเดิมสำนวนนี้มักใช้เพื่ออ้างถึงการเห็นนิมิตหรือความรู้ความจริงแต่ในที่นี้หมายความว่าคุณจะได้รับความสามารถในการแยกแยะความดีและความชั่ว หยุด 예. 그러니까 이 선악과를 먹자마자 พอกินผลไม้ตรตชแล้ว 여기 주석에 나와 있는 것처럼 ในคำอธิบาย 선악을 분별하는 분별력을 갖게 됐다는 거예요. เกิดการแยกแยะความดีและความชั่ว 그러니까 우리가 지금 선악을 분별하는 것은 지혜로운 거예요, 저주예요. พี่น้องคะเราตอนนี้รู้จักการแยกแยะกันความดีการแยกแยะ
ความดีและความชั่วนั้นก็ 이, 비, 이, 예. ดีหรือไม่ดี 저주입니다. 이건 นี่ 저주. เป็นการเช่งสาป 그러니까 우리 원죄가 뭐냐면 여기 학자들이 주석에 기록한 것처럼 บับความบับตืมก็ในวิทยาศาสตร์ก็อธิบายว่า 우리가 선악을 분별할 수 있는 눈이 열렸다는 거예요. ตาจากการแยกแยะตาที่จะการตาที่จะแยกแยะความดีและความชั่ว 우리가 좋은 관계를 갖을 때는 괜찮은데 선악을 분별하는 선악과를 따먹잖아요. 그때부터는 문제가 발생이 됩니다. เมื่อเรามีความสัมพันธ์ดีก็โอเคได้แต่ว่าพอเรากินผลไม้นั้นแล้วเราพอแล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นแน่ 예. 뱀은 여기에서 두 가지의 거짓말로 하와를 유혹하였습니다. 첫째, 너희가 결코 죽지 아니하리라. 이것은 하나님의 말씀과 정반대의 말이다. 두 번째, 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 된다고 함. 이것도 거짓말이다. 인류가 하나님의 명령에 순종치 않고 선악과를 먹음으로 그 심령이 어두워졌다. 마귀는 거짓말장이다. 이 거짓말을 통해 마귀는 인류를 사망에 떨어뜨렸다. 그러므로 예수께서는 마귀를 가리켜 요한복음 8장 44절에 저는 처음부터 살인한 자요 진리가 그 속에 없으므로 진리에 서지 못하고 거짓을 말할 때마다 제 것으로 말하나니 이는 저가 거짓말장이요 거짓의 아비가 되었음이니라. 지금 사람들은 그 심령이 어두워져 있습니다. 그래서 영적인 세계를 보지 못하고 이성과 육성의 감각으로만 살아가고 있는 것입니다. 예. ๆอันต่อ ที่นี่งูล่อลวงเอวาด้วยการโกหกสองอย่างหนึ่งมันบอกว่าพวกเจ้าจะไม่ตายแน่นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพระวจนะของพระเจ้าสองว่ากันว่าพวกเจ้ากินผลไม้พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นแล้วพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้านี่คือเป็นเรื่องโกหกเช่นกันเนื่องจากมนุษยชาติไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าและกินผลไม้จิตใจของพวกเขาจึงมืดมนมารเป็นผู้มุสาด้วยการมุสานี้มันได้ทำให้มนุษยชาติตกสู่ความตายดังนั้นพระเยซูตรัสถึงมารยอห์นบทที่8ข้อที่44 อันต่อค่ะ มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรกและไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะเพราะมันไม่มีสัจจะเมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเองเพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา 예. อันต่อค่ะยังไม่จบ ตอนนี้ผู้คนได้มืดมนจิตใจของพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่เราไม่สามารถมองเห็นโลกฝ่ายวิญญาณ และดำเนินชีวิตด้วยขอโทษค่ะ จิตวิญญาณแห่งเนื้อหนังเท่านั้น โอเค 예. 그래서 이 뱀은 두 가지 거짓말을 했다고 합니다. องค์พูดโกหกสองอย่าง 첫째는 죽지 피는 않는다는 거예요. 죽지 ไม่ 않는다고. ตาย 그런데 사실은 육신적으로는 안 죽었지만요. แต่ร่างกายก็ไม่ตายจริง 하나님과의 관계가 끊어졌어요. ๆ ก็ถูกตัดขาดจากพระเจ้าแล้ว 그리고แล้ว 심령이 어두워졌어요. แล้วดวงใจของเขาก็มืดมนไปแล้ว 예, 하나님처럼 된다고 했지만 하나님처럼 되지도 않았어요. ก็องค์บอกว่าเหมือนพระเจ้าได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหมือนพระเจ้าได้ 그러면 반대로 생각하면 이런 거예요. ก็เราก็กลับคิดกลับได้ว่า 우리가 선악을 구분하는 이 선악과를 따먹는 삶을 살지만 않으면 ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิต การ 우리가 กินผลไม้ต่อชนั้น 하나님과의 관계가 회복이 됩니다. ก็เราจะพ้นผูดกับคนดีกับพระเจ้าได้ 그리고 우리 왜요? 심령이 밝아져요. ใจของเราจะสว่างขึ้น 저희가 이 말씀을 우리 교회에다가 전하고 난 다음부터 ผมได้สอนเรื่อง
ต่อแล้ว 우리 성도님들이 엄청나게 많은 분들이 질병이 치유됐어요. ก็สมาชิกของเราหลายคนก็ได้รับการรักษาโรคแล้ว 제가 이걸 이해하고 여러분들 이 책을 그 선악과를 이해하고 난 다음에 4년 6개월 후에 이 책이 만들어졌어요. ผมเข้าใจเรื่องผลตชแล้ว ก็ประมาณใช้เวลาหลังจาก4 ปีก็ใช้เวลานานแล้ว ผมก็หลังจากนั้นทำหนังสือนี้แล้ว 이 책을 갖고 말씀을 한국에서 전국을 다니면서 전했거든요. ผมใช้หนังสือนี้ไปนำสัมมนาในประเทศเกาหลี 그때 하나님의 막 역사가 일어났어요. ก็ตอนนั้นก็พระเจ้าก็ประทานทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา 이번에는 태국에서 그런 역사가 일어났으면 ครั้ง 좋겠어요. นี้ในสัมมนานี้เกิดขึ้นด้วยกันนะคะ 예, 그래서 이번에 이렇게 제가 이 책을 한 번에 다 할 수 없어서 이번 한 번 하고 ครั้งนี้ทำทั้ง 24 บทก็ไม่ได้ก็เลย 내년에 반을 또 이제 이 13강부터 24강까지 해서 반을 또 하고 ครั้งนี้จะสอนบทที่ 1 ถึงบทที่ 12 แต่ปีหน้าจะสอนบทที่ 13 ถึงบทที่ 24 นะคะ 내후년에는 이걸 완성을 해서 그때부터는 태국에 우리 현지 목회자들 또 지도자들을 향해서 อีก 2 ปีเราทำทั้งหมดสอนกับอาจารย์ไทยด้วยกันนะคะ 대단히적으로 이제 좀 집회를 하려고 그래요. ผมคิดว่านำสัมมนาในประเทศไทยทุกคนมาร่วมกันมาเรียนด้วยกันนะคะ 여러분들이 이 원죄를 잘 이해해서 พี่น้องต้องเข้าใจความบัพเติม 태국에도 기적이 일어나기를 축원합니다. ก็ในประเทศไทยก็เกิดอัศจรรย์ด้วยกันนะคะ 자, 그 다음에 읽어주세요. 하나님과 같이 되어 지고한 신성을 획득하여 하나님과 동등한 위치에 서게 된다는 뜻이다. 그러나 이것은 절대적인 거짓말에 불과하였다. 아담과 하와가 선악과를 따먹은 결과는 오히려 그들의 순전했던 영안이 어두워졌을 뿐이다. 창세기 3장 7절에 이에 그들의 눈이 밝아 자기들의 몸이 벗은 줄을 알고 무화과나무 잎을 엮어 치마를 하였더라. 예. พวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้ากลายเป็นเหมือนพระเจ้า หมายความว่าคุณจะได้รับเทพสูงสุด และยืนหยัดอย่างเท่าเทียมกับพระเจ้า แต่นี่เป็นการโกหกอย่างแท้จริง อันเป็นผลที่อาดัมกับเอวากินผลของต้นไม้ แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้น ดวงตาฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพวกเขาก็มืดลงปฐมกาลบทที่3ข้อที่7ตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้ 예. 그래서 이 선악과를 따먹음으로 인해서 ก็หลังจากกินผลไม้นั้นแล้ว 하나님처럼 된다겠지만 เหมือนพระเจ้าได้ 여기 주석에 나온 것처럼 ในหนังสือนี้อธิบายว่า 순전했던 영안이 어두워졌을 뿐이라는 거예요. ก็ดวงตาบริสุทธิ์ก็มืดมนไปแล้ว 그러니까 우리가 영안이 열려야 되거든요. เราต้องเปิดดวงตาจิตวิญญาณ 우리는 육안이 열리는 게 아니라 영안이 열려야 돼요. ไม่ต้องดูตาของร่างกาย แต่ว่าต้องเปิดตาดวงตาจิตวิญญาณนะคะ 세상을 잘 보는 눈이 아니라 ไม่ใช่มองเห็นชัดๆในโลกนะคะ 하나님을 잘 볼 수 있는 눈이 เรา 열려야 ต้อง 돼요. ดูพระเจ้าก็ชัดๆนะคะ 우리 한번 손 한번 이렇게 오른손 เรา 들어보세요. จะยกมือขึ้นทางขวามือนะคะ 저 따라서 하시기 พูด 바랍니다. ตามผมหน่อยค่ะ 영안이 열려야 된다. เปิดตาดวงใจด้วยกันนะคะ 뻗자 영가 가자. ไป 빠이 ไป 빠이 ไป 빠이. ไป 하나님께 영광의 박수 เราจะย 돌리겠습니다. กมือถวายพระเกียรติพระเจ้านะคะ 예, 또 읽어주세요. 밝아 히브리어 문자적인 뜻은 개안되다이다.
그러나 이것은 시력이 항상 더 잘 보게 되었다는 뜻이 아니라 볼 수 없었던 새로운 혹은 보아서는 안 되는 것을 보게 되었다는 뜻이다. 즉 보아야 되는 것은 못 보게 되었고 보아서는 안 되는 것을 보게 되었다는 말씀입니다. 예. สว่างหมายความตามตัวอักษรคือการเปิดตา แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าการมองเห็นจะดีขึ้นเสมอไป แต่เป็นการได้เห็นสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ กล่าวอีกในหนึ่ง หมายความว่าคุณไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่คุณควรเห็น และไม่เห็นสิ่งที่คุณไม่ควรเห็น you 그러니까 봐야 될 것은 못 보게 되고 เราต้องมองเห็นที่ควร 보지 그거 말아야 될 뭐 것을 뭐 보게 됐다는 거예요. จริงๆแล้วเราไม่ต้องเห็นที่มองเห็นควรแต่ว่าเราจะไม่ต้องมองเห็นก็เราจะมองเห็นที่ควรนั้น 그러니까 저는 이 말씀들을 이게 주석에 있는 말씀들을 보면서 ผมจะอ่านหนังสือคำอธิบายแล้ว 아, 우리가 봐야 될 걸 지금 못 보고 있구나. เรามองไม่เห็นที่ 그걸 알게 된ต้อง 거예요. ควร 네. ก็ผมรู้แล้ว 그러니까 우리가 이 선악과의 저주, 원죄의 저주가 끝나야 됩니다. เราต้องจุดจบการเช่งทรัพย์จากตรตชนั้นนะคะ 그러면 보여요, 이게. หลังจากนั้นก็เราจะมองเห็นได้ 우리가 그게 보아야 될 것을 보게 될 때 เราจะต้องมองเห็นที่ควรจะมองนั้น 하나님의 엄청난 역사가 일어납니다. พระเจ้าทำงานแน่ 제가 원주에서 집회를 할 때였습니다. ๆผมเคยนำสัมมนาที่เมืองวอนจูเกาหลี 이렇게 3명을 두고 집회를 했습니다. ก็นำ3 คน 근데 그 교회 그곳에 그 원장님이 계셨는데 ที่นั่นก็มีผู้น 저에게 사례비를 줄 것을 걱정을 했습니다. ำเขาก็เป็นห่วงว่าจะให้ค่าตอบแทนแก่อาจารย์ 제가 그래서 걱정하지 마라. 나는 저녁 한 끼만 주면 된다. ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แค่ให้อาหารมื้อเดียวก็พอแล้ว 나는 사례비를 받지 않는다. ไม่เอาค่าตอบแทนเลยนะคะ 그래서 그 원장님이 저녁을 줘서 이제 만들어서를 이제 먹게 แล้ว 해줬습니다. ผู้นำนั้นจะทำอาหารให้ทำอาหารให้แก่อาจารย์ 그래서 저녁을 먹는데 하나님의 음성이 들렸어요. พอกินข้าวนั้นก็ผมได้ยินจากพระสุรเสียงของพระเจ้า 네가 아무 조건 없이 이렇게 헌신하고 다녔기 때문에 어려운 말을 해야지. 네가 이렇게 죄송합니다. 대가 없이 다녔으니까 เอ่อ 그것도 어려운가? 아니에요. 괜찮아요? 예. 저는 뭐라고 말해야 되죠? 예, 아짠? 목사님이라고. 예. 예. 아 하나님께서 뭐라고 말해야 되죠? 아, เออ ได้ยินแล้วหรือยังคะเข้าใจหรือยังคะก็ขอโทษนะครับพูดดิฉันจะพูดอีกครั้งหนึงพระเจ้าตรัสกับอาจารย์ว่าคุณจะทำอย่างนี้มือเปล่าๆก็เลยเราจะประทานพระพรแก่เจ้าอย่างมาก 그래서 내가 이제부터는 너한테 물질적인 거를 축복을 주겠다고 하시더라고요. แล้วประทานทางทรัพย์สินทั้งหมดเลยค่ะ 너가 사역을 하는데 물질 때문에 어려움이 없을 거라고 하셨어요. รับใช้พระเจ้านั้นก็ไม่มีปัญหาทางทรัพย์สมบัติเลยนะคะ 그때부터 지금까지 ตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้ 수년이 흘렀는데도 หลายปีผ่านไปแล้ว 이렇게 하나님이 이 세계에서 이렇게 외국에 나가서 이 말씀을 전하는데 어려움이 없도록 ยังรับใช้ได้ทุกประเทศและต่างประเทศด้วยแต่ว่าไม่มีปัญหาเลย 물건을 이렇게 열어주시더라고요. ก็พระเจ้าเปิดทางทรัพย์สมบัติ 인권도 열어주셨고 แล้วก็เปิดพบกับเพื่อนหลายคน 내가 쉬운 말만 해야 되는데
그런데 또 사역도 열어주시고 แล้วก็เอ่อภารกิจของพระเจ้าก็เปิดแล้ว 그러니까 선악을 나누는 이 열매를 먹지 않았을 뿐인데 ไม่ได้กินผลไม้ต่อ 진짜 ต่อชอนั้นแล้ว 하나님 말씀만 갖고 가려고 했을 뿐인데 ผมจะนำพระคำของพระองค์เท่านั้น 아 이게 원죄라는 걸 알고 그렇게 순종했을 뿐인데 ผมแค่รู้จักความบาปตนแล้ว หลังจากผมจะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์แล้ว 하나님이 열어주셨습니다. พระเจ้าก็จะเปิดทางแก่ผมแล้ว 제가 이렇게 한국 선교사님들을 대상으로만 사실은 집회를 했습니다. 그 동안은 ผมก็เคยนำสัมมนาทางมิชชันนารีเกาหลีเท่านั้น 근데 여기 윤광순 목사님을 제가 이렇게 전화로 한국에서 이 통화를 했습니다. แต่ผมเคยคุยกับอาจารย์ยุนในคริสตจักรนี้ 그런데 목소리를 딱 듣는데 ทางโทรศัพท์เท่านั้นนะคะก็พอตอนนั้นก็แค่ฟังเสียงของอาจารย์เท่านั้น 제 마음에 확 와닿았습니다. ก็ประทับใจมากกับเสียงของอาจารย์ 올해 9월 달이죠. 우리 그때 했던 게 9월 달에 태국에 와서 윤 목사님 처음 만났어요. เมื่อสองเดือนที่สามเดือนที่แล้วผมจะนำสัมมนาในกรุงเทพแล้ว ตอนนั้นผมจะพบกับอาจารย์ยุนเป็นครั้งแรก 그리고 윤 목사님이랑 얘기해서 이 집회가 열리게 된 ก็ 겁니다. ตอนนั้นก็ผมคุยกับอาจารย์ยุนแค่นิดเดียว แต่ว่าปอดสัมมนาครั้งนี้ได้ 지금 24강에 중국어로는 번역이 돼서 지금 우리 조선족 목사님들이 중국 전체를 다니며 집회를 하고 있습니다. ในหนังสือนี้การแบ่งปันคณะอ่านนี้ก็แปลทางภาษาจีนแล้ว ประเทศจีนก็อาจารย์จีนหลายท่านก็ใช้หนังสือนี้ในประเทศจีนนะคะ 태국어는 요번에 작업이 들어간 거고 ภาษาไทยก็เป็นครั้งแรก 요게 잘 정리가 되면은 ถ้าหนังสือนี้ดีโอเคสัมมนานี้ดีโอเค 스페인어로 이제 번역을 할 ห 겁니다. ลังจากนั้นแปลสเปน 그러면 스페인어로 작업이 되면 제가 이제 과테말라를 지금 5번 집회를 들어갔습니다. ถ้าทำหนังสือหนังสือนี้แปลจากภาษาสเปนแล้วผมจะนำไปประเทศกัวเตมาลาครับเคยไป5 ครั้งแล้ว 그러면 이제 스페인 저 중남미 전체를 집회를 다닐 겁니다. 이제. ก็ผมจะนำหนังสือนี้ไปอะไรนะทารุปใต้อเมริกาทุกประเทศ 여러분 이게요 하나님이 하시는 거예요. พี่น้องคะต้องรู้จักว่างานนี้พระเจ้าจะทรงนำไปนะคะ 선악의 저주만 끝내면 แค่ตาจากการเช็คสับของตรตชแล้ว 하나님이 하십니다. พระเจ้าจะทำงานแน่ 자 우리 오른손 한번 들으시고 ๆพี่น้องก็ยกมือขวามือนะคะ 하나님이 하신다. พระเจ้าจะทำงาน 프라자나 타나 하나님이 하신다. พระ 아니 저 한국 분은 여기 태국 분 하실 때 같이 따라서 하세요. 하나님이 하신다. พระเจ้าจะทำงาน 가자. ไป 빠이 ไป 빠이. ไป 네. 벗은 줄을 알고 타락 전과는 달리 수치심을 느낀 까닭은 창조시 하나님께로부터 부여받았던 순수하고 고귀한 영적 순결을 잃어버렸기 때문이다. 따라서 그들이 치마를 사용해 몸을 가리울 수밖에 없었다. 창세기 3장 8절에 그들이 날이 서늘할 때에 동산에 거니시는 여호와 하나님의 음성을 듣고 아담과 그 아내가 여호와 하나님의 낯을 피하여 동산 나무 사이에 숨은지라. รู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ แตกต่างจากก่อน การล้มลงเหตุผลที่ฉันรู้สึกละอาย เพราะฉันได้สูญเสียความบริสุทธิ์จิตวิญญาณ อันบริสุทธิ์และสูงส่งที่พระเจ้ามอบให้ฉันในเวลาที่การสร้าง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องคุมตัวเองด้วยกระโปรงปฐมกาลบทที่3ข้อที่8
เวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้า เสด็จดำเนินอยู่ในสวนชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักพระยาเวห์พระเจ้า หยุด 예, 또 나리 거기서 또 읽어주세요. 날이 서늘할 때에 직역하면 바람이 부는 때에 서늘한 이때는 사단의 유혹에 넘어갔던 아담과 하와가 들뜬 마음을 가라앉히고 자신들의 행위를 되돌아보기에 알맞은 시간이었다. 비록 인간은 하나님 곁을 떠나 범죄하였지만 하나님께서는 그들을 포기할 수 없으셨기에 적절한 시점에 그들을 찾아오셨다. 예. เมื่ออากาศเย็นแปลตามตัวอักษรว่าเมื่อลมพัดในช่วงเวลาเย็นนี้อาดัมและเอวาซึ่งตกอยู่ในการล่อลวงของซาตานได้ทำให้จิตใจที่ตื่นเต้นสงบลงและมองย้อนกลับไปที่สิ่งเหล่านั้นการกระทำมันเป็นเวลาที่เหมาะสมแม้ว่ามนุษย์จะทำบาปโดยการออกจากฝ่ายพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ไม่สามารถละทิ้งพวกเขาได้ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จมาหาพวกเขาในเวลาที่เหมาะสม หยุด 예, 또 읽으세요. 숨은지라 스스로를 숨기다라는 뜻이다. 그들은 지은 죄를 깨닫고 그것에 대하여 하나님을 뵐 면목이 없었기 때문이 아니라 범죄한 인간이 필연적으로 갖게 되는 두려움 때문에 스스로를 숨겼다. 가로되 내가 동산에서 하나님의 소리를 듣고 내가 벗었으므로 두려워하여 숨었나이다. 창세기 3장 9절에 여호와 하나님이 아담을 부르시며 그에게 이르시되 내가 어디 있느냐. 예. ซ่อนหมายถึงซ่อนตัวพวกเขาซ่อนตัวไม่ใช่เพราะพวกเขาตระหนักถึงความบาปที่พวกเขาทำและเพราะพวกเขาไม่สามารถเห็นพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แต่เพราะคนบาปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ข้อ 10 ชายนั้นทูลว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัวเพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสียปฐมกาลบทที่3ข้อที่9พระยาเวห์พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามว่าเจ้าอยู่ที่ไหน หยุด 그러니까 우리가 이 선악과를 따먹으면요 두려움이 생긴다는 거예요. 그래서 숨는다는 거예요. เมื่อเรากินผลไม้ตรตชแล้วเรามีความกลัวทันทีเราก็เลยกระซ่อนตัว 그런데 하나님 말씀대로만 순종하면요 ถ้าเราเชื่อฟังพระคำของพระองค์แล้ว 두려움이 없어져요. ไม่มีความกลัวเลย 그렇게 편합니다. 이게. เรามีความสันติสุขเท่านั้น 솔로몬이 그 책을 세 권을 졌습니다. กษัตริย์โซโลมอนตั้งหนังสือ3 เล่ม 젊었을 때 아가서를 졌고요. เมื่อหนุ่มก็ตั้งพระธรรมเพลงโซโลมอน 예. 중년 때는 잠언을 졌고요. ผู้ใหญ่แล้วก็เขาตั้งพระธรรมสุภาษิต 노년 때는 전도서를 졌어요. เขาแก่แล้วก็เขาตั้งพระธรรมปัญ 근데 ญาจารย์ 아가서의 결론은 동산으로 끝납니다. ในพระธรรมเพลงโซโลมอนนั้นก็จบเรื่องว่าไปสวน 쓰나미 여인을 사랑했어요. รักผู้หญิงสนาม 그래서 그 สุลา 쓰나미 มี 예, 쓰나미 여인을 동산이라고 표현합니다. เขาเปรียบเขาบอกกับสุลามีว่าเปรียบเหมือนสวน 사랑했더니 รักแล้ว 쉼이 오더라는 거예요. มีความกันหยุดพัก 잠언은 지혜를 구하는 겁니다. ในพระธรรมสุภาษิตก็ขอ 근데 ปัญญา 이 슬기로운 여인으로 끝납니다. แล้วจบก็หญิงมีปัญญา 근데 그게 뭐냐면 기쁨이라는 뜻을 갖고 นั้นก็ 있어요. หมายความว่ามีความชื่นชมยินดี 지혜를 구했더니 기쁨까지는 가더라. ขอปัญญาแล้วก็ถึงมีความชื่นชมยินดี 전도서는 헛됨으로 끝납니다. พระธรรมปัญญาจารย์ก็จุดจบไม่มีอะไร 이 전도서는 뭐냐면 사람을 알고 인생을 알려고 했던 겁니다. ในพระธรรมปัญญาจารย์คือปัญญาจารย์ใช่ไหมปัญญาจารย์เขาอยากจะมนุษย์และอยากจะชีวิต 세상을 알고 사람을 알려고 했더니 อยากจะรู้มนุษย์และอยากจะรู้โรค
헛됨만 알게 되더라는 거예요. แต่ไม่มีอะไรมีหวังเปล่า 이스라엘에서요 가장 중요한 절기가 있습니다. ในประเทศอิสราเอลมีเทศกาลสำคัญ 이 절기에 이스라엘 사람들이 모여서 어떤 성경을 읽냐면 아가서를 읽습니다. 지금도. ในเทศกาลนั้นก็ชาวอิสราเอลมาร่วมกันแล้วก็อ่านพระธรรมนี้คือเพลงซาลามาน 사랑을 하려고 했더니 하나님께서 쉼을 주시더라는 거예요. รักแล้วก็พระเจ้าประทานการหยุดพัก 우리가요 정말 이 선악과의 저주를 끝내면은요 ถ้าเราจะตัดขาดจากการเช่งศัพท์ของตรตชแล้ว 그래서 쉼이 오는 겁니다. หลังจากนั้นก็เรามีการหยุดพัก 에덴 동산이라는 동산은 ในสวนเอเดนนั้น 쉼을 주는 것을 말하는 ก็ประทานการหยุดพัก 우리가 가장 교회 생활하는데 중요한 거는요 쉼입니다. 쉼. เราจะดำเนินการชีวิตในความเชื่อนั้นก็เราต้องมีการหยุดพัก 여러분들과 저는요 쉼이 있어야 돼요. พี่น้องกับผมก็ต้องมีการหยุดพัก 그러니까 예수님이 이 땅에 오실 때도 우리에게 평강을 주러 오신다고 했잖아요. ฉะนั้นพระเยซูก็ได้ลงมาโลกนี้ก็พระองค์จะประทานสันติสุขแก่เรา 여기 이 성탄 준비를 해놨네요. ที 그죠? นี้ก็เตรียมตกแต่งวันคริสต์มาสแล้ว 예수님의 가장 중요한 것은 우리에게 이 평강을 주는 겁니다. พระเยซูประทานแก่เราก็สำคัญที่สุดคือประทาน 그런데 산티숙. 우리가 이 원죄를 이게 극복을 못하면요 이 평강이 없어요. ถ้าเราไม่แก้ไขการเช่งศัพท์จากตรตชแล้ว เราจะไม่มีสันติสุขจริง 예, 그러니까 이 선악과를 따먹으면 두려움이 온다는 거예요. ๆฉะนั้นถ้าเรากินผลไม้ตรตชแล้วก็เราจะมีความกลัวแน่ 예, 내가 어디 있느냐? 하나님은 범죄한 아담을 버려두시지 않고 이렇게 찾아내신 것이다. 범죄자는 피할 길이 없다. 이 점에 있어서 우리가 주목해야 할 것은 하나님께서 어떤 형상으로 나타나시지 않고 다만 말씀으로 사람을 접촉하여 주신 일이다. 그는 이렇게 인류 역사의 처음부터 자기의 말씀을 자기의 대리로 세우시고 그것으로 역사하신다. 창세기 3장 22절에 여호와 하나님이 가라사대 보라 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니 그가 그 손을 들어 생명나무 실과도 따먹고 영생할까 하노라 하시고 예. เจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าไม่ได้ละทิ้งอาดัมผู้ทำบาป แต่พระเจ้าทรงไปหาพบเขา คนที่ทำบาปนั้นไม่มีทางหนีพ้น สิ่งที่น่าสังเกตสำหรับเราในเรื่องนี้ คือพระเจ้าไม่ได้ปรากฏในรูปแบบใดๆ แต่ได้สัมผัสผู้คนผ่านทางพระคำของพระองค์เท่านั้น โดยวิธีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นของประวัติศาสตร์มนุษย์ พระองค์ทรงสถาปนาพระคำของพระองค์เป็นตัวแทน และดำเนินการผ่านทางพระคำของพระองค์ ๆอันต่อ มการบทที่3ข้อ22แล้วพระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่าดูสิมนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้ความดีและความชั่ว บัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วย แล้วมีอายุยืนชั่วนิรันดร์ หยุด 그러니까 이 선악을 아는 거는요 우리 사람의 영역이 아니에요. ก็การที่เรารู้จักตรตชนั้นก็ไม่ใช่เขตของมนุษย์นะคะ 하나님께서 그래서 선악과를 따먹지 말라고 했던 거예요. ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าห้ามกินผลไม้นั้น 그러니까 이 선악의 이 저주를 끝내는 게요 우리에게 굉장히 중요한 거예요. ก็ 그래서 เราสำคัญที่สุดคือเราต้องตัดขาดการเช่งศัพท์ของตรตช 예. 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니 이 말씀은 두 가지로 해석된다. 첫째, 이것은 실상 그들이 하나님과 같이 되었다는 것이 아니고 그들을 풍자하시는 말씀이다. 그들은 실상 범죄한 후에 영적인 세계가 어두워졌다. 두 번째, 이 말씀에 대한 또 한 가지 해석이 있다.
곧 그들이 하나님께 순종치 않고 자율적으로 선악을 규정하는 권리 행사에 있어서 하나님과 같다는 것이다. 사람은 실상 하나님의 말씀을 따라가야 할 자요 자율자가 아니다. 그가 자율적으로 행동하는 것은 외람된 죄악이다. 즉 선악과는 처음부터 우리의 권한이 아니며 선악의 세계는 하나님의 권한이었습니다. 우리가 관여하면서 모든 사람들의 평화가 깨졌고 큰 상처를 받게 되었으며 모든 사람들의 관계가 파괴되므로 인간의 삶 속에는 안식이 없는 고통이 삶이 끝나지 않고 계속되고 있습니다. 이제 선악의 세계에서 떠나야 우리가 회복이 되며 살 길이며 생명으로 나가는 길이며 천국이 임하는 길입니다. 예. ดูสิมนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้ความดีและความชั่ว ข้อนี้ตีความได้2ประการดังนี้ 1. นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขากลายเป็นเหมือนพระเจ้าจริงๆ แต่เสียดสีพวกเขาหลังจากที่พวกเขาทำบาปจริงๆ โลกฝ่ายวิญญาณก็มืดมน 2. มีการตีความข้อนี้อีก กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าและเป็นเหมือนพระเจ้าในการใช้สิทธิในการพิจารณาความดีและความชั่วด้วยตนเองในข้อเป็นจริงผู้คนไม่มีอิสระที่จะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าเป็นบาปที่เกินควรสำหรับเขาที่จะกระทำโดยอิสระกล่าวอีกในหนึ่งผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วไม่ใช่อำนาจของเราตั้งแต่แรกเริ่มและโลกแห่งความดีและความชั่วคืออำนาจของพระเจ้าในขณะที่เรามีส่วนร่วมความสงบสุขของทุกคนถูกทำลายเจ็บปวดอย่างมากและความสัมพันธ์กับทุกคนถูกทำลายดังนั้นชีวิตแห่งความทุกข์โดยไม่มีหยุดพักในชีวิตมนุษย์จึงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดบัดนี้เมื่อเราออกจากโรคแห่งความดีและความชั่วเท่านั้นคือทางที่จะฟื้นและดำเนินชีวิตทางสู่ชีวิตและหนทางสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ 예. 그래서 우리가 이 선악과는 우리의 영역이 아닙니다. ฉะนั้นก็เคสของต้นไม้ตรตชนั้นก็ไม่ใช่เคสของเรา 그래서 제가 한 3년 정도 사실 말을 거의 안 하고 살았어요. ก็ 말을 하지 않고 살았어요. 3년 동안. 예. ตอนนั้นผมรู้จักเรื่องนี้แล้ว ผมไม่เคยพูดก็ประมาณ3 ปี 왜냐면 말을 하면 선악을 따먹게 되니까. ถ้าพูดแล้วก็ผมก็รู้สึกว่ากินผลไม้นั้น 그러니까 3년 정도 말을 안 하니까 사람이요 약간 신령해지더라고요. ก็เมื่อตอนนั้นก็ผมไม่ได้พูด3 ปี ผมรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้ว 그러면서 진짜 이 선악을 안 따먹으려고 많이 노력을 했습니다. ผมพยายามมากว่าไม่อยากกินผลไม้นั้น 근데 이 회복이 선악을 안 따먹으면서 회복이 된다는 말씀을 제가 경험을 했습니다. ตอนนั้นก็ผมมีประสบการณ์ว่าพยายามจะไม่กินผลไม้นั้นก็ผมรู้สึกว่าพื้นผู้แล้วก็ดีขึ้นแล้ว 이게 선악을 안 따먹다 보니까 이게 성경을 보는 눈이 달라지기 시작을 했어요. ตอนนั้นก็ผมไม่พยายามจะไม่กินผลไม้นั้นแล้วก็หลังจากผมจะอ่านพระคัมภีร์นั้นก็ผมก็เปิดตาทางอันพระคัมภีร์นั้น 그러니까 하나님의 나라는 말에 있지 않고 능에 있다고 했는데 그 능이 나타나기 시작하더라는 거예요. แผ่นดินของพระเจ้าไม่อยู่ที่การพูดแต่แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้า ข้อแก้ตัวเลย พระองค์ตรัสว่าโลกนี้จะต้องชัดเจนมองเห็นได้รู้แจ้ง และไม่มีข้อแก้ตัว เนื่องจากโลกที่ถูกสร้างขึ้นด้วยฤทธิเดชและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ปัญหาจะเกิดขึ้นหากเราเบี่ยงเบนจากอำนาจของพระเจ้าและกฎแห่งพระเจ้า หยุด 예, 그러니까 이 세상에는 하나님이 만든 법이 있기 때문에 그 법 안에만 있으면 모든 게 다 평안하다는 거예요. เมื่อพระเจ้าสร้างโลกนี้ก็พระเจ้าตั้งกฎหมายของพระเจ้าแล้วฉะนั้นเราก็อยู่ในกฎของพระเจ้าแล้วเราจะมีความสุข 예, 그런데 이 법에서 벗어나면 ถ้าพระจากกฎหมาย 문제가 นี้ 발생이 된다는 거예요. 이게. ก็มีปัญหาแน่
그러니까 우리가 이 하나님의 세계는요, 이 세상에서 상상할 수 없을 만큼 철저한 법으로 돼 있어요. ก็ในแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็มีกฎหมายที่เราไม่ได้คิดถึงนั้น 그러니까 이 저는 선악과를라는 저주의 이 말씀을 통해서요, 아, 하나님의 역사에 방법이 있구나를 깨달았어요. เรารู้จักกันเรื่องผลไม้ตอรตอชอแล้วเรารู้จักกฎของพระเจ้า 그러니까 그 법대로만 하면은 된다라는 걸 알게 됐어요. ถ้าเราทำปฏิบัติตามกฎหมายของพระเจ้าแล้วเราจะทำได้ 그래서 길이요, 진리요, 생명이라고 했던 거예요. ฉะนั้นพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นและเป็นความจริงและชีวิต 그러니까 우리는 그 하나님이 알려주신 방법대로만 가면 되는 거예요. ฉะนั้นเราไปด้วยกันกับกฎของพระเจ้า 예, 그래서 우리가 그 길을 좀 배우자는 거예요. ฉะนั้นวันนี้เราเรียนด้วยกันกับกฎของพระเจ้านะคะ 예, 이사야 보기서. 이사야 1장 15절에 너희가 손을 펼 때에 내가 내 눈을 너희에게서 가리고 너희가 많이 기도할지라도 내가 듣지 아니하리니 이는 너희의 손에 피가 가득함이라. อิสยาห์บท ค่ะอัน 그 ต่อ 뒤에까지. 예. เล่มหนึ่งนะคะ 우리가. 예. 우리가 아무리 기도해도 손에 피가 있으면 응답이 없다. 즉 우리가 하나님의 법을 떠나서 행하는 모든 것에는 하나님의 능력과 신성이 나타나지 않는다. 예. อิสยาห์บทที่1ข้อที่15เมื่อพวกเจ้ากางมือของเจ้าออกเราจะปิดตาของเราจากเจ้าแม้ว่าเจ้าจะอธิษฐานมากมายเราก็จะไม่ฟังด้วยมือของพวกเจ้าเต็มด้วยเลือดอธิษฐานเท่าไหร่ถ้ามือเปื้อนเลือดก็หาคำตอบไม่ได้นั่นคือในทุกสิ่งที่เราทำนอกกฎของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าจะไม่ถูกเปิดเผย 예. 그러니까 우리가 기도를 많이 해도 손에 피가 묻어 있으면 하나님이 응답을 안 해준다는 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะอธิษฐานมากเท่าไหร่แต่เรามือของเราจะมีเลือดหนานก็พระองค์จะไม่ฟังคำอธิษฐานของเรา 그러니까 손에 피부터 씻어야겠죠. ฉะนั้นเราต้องล้างมือเลือดล้างมือของเลือดของมือของเราก่อน 그러니까 우리가 미워하는 것도 살인죄라고 했잖아요. ก็ถ้าเราเกลียดชังก็เป็นความบาปฆ่าความบาปฆ่าใช่ไหมคะ 예. 그러니까 우리가 이 선악을 구분한다는 것은 이미 저 사람을 판단하고 정죄하는 거거든요. ก็หมายความว่าเราจะแยกแยะความดีและความชั่วนั้นก็หมายความว่าเรา정죄ก็ตัดสินเขาค่ะ 예. 그러니까 우리가 이 손에 피를 묻히지 말아야 능력이 나가는 거예요. เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องติดเลือดในมือของเรา หลังจากก็เรามีฤทธิ์เดชของพระเจ้า 예. ฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะพันทางเราได้ 잠언 4장 23절에 무릇 지킬 만한 것보다 마음을 지키라. 생명의 근원이 이에서 남이라. 우리의 마음이 생명의 근원이라고 말하고 있습니다. 즉 우리의 마음을 지킴이 생명임을 말씀하시고 있습니다. 하나님께서 우리 인간을 만드실 때 생명의 근원을 마음과 연결하신 것입니다. 그래서 마귀는 하와의 마음을 미혹하게 된 것입니다. 예. สุภาษิตบทที่4ข้อที่23จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจข้อนี้บอกว่าหัวใจของเราเป็นแหล่งแห่งชีวิตกล่าวอีกในหนึ่งเขากล่าวว่าการปกป้องหัวใจของเราคือชีวิตเมื่อพระเจ้าสร้างเราเป็นมนุษย์พระองค์ทรงเชื่อมโยงแหล่งกำเนิดชีวิตกับจิตใจดังนั้นมารจึงหลอกลวงหัวใจของเอวา หยุด 그러니까 마음을 지키는 게 중요하다는 ต้อง 거예요. รักษาใจของเรา 그러니까 마음만 딱 지켜도 역사가 일어나요. ถ้าเรารักษาใจของเราก็จะพระองค์จะทำงาน 율법으로는 행위지만
ถ้าทำตามกฎหมายนั้นก็เป็นการกระท 우리는 마음만 지켜도 역사가 일어난다는 거예요. ำแต่เราแค่รักษาใจของเราก็พระเจ้าจะ 그 ทำงาน 마음을 지키려니까 이 선악의 저주에서 우리가 벗어나야 돼요. อย่างนั้นเราจะรักษาจิตใจของเราก็ 그러니까 ต้อ 제가 งออกจากการซับเช่งของตรตช 그 고린도 이제 전후서를 제가 이제 강해를 끝냈는데요. 고린도 전후서. ผมเทศนา1 โกรินธ์ 2 โกรินธ์เสร็จแล้ว 그 거기를 이제 끝내고 보니까 거기서 이제 중요한 것은 바울이 이제 고린도 교인들과의 관계를 굉장히 이제 중요시하거든요. ในพระธรรม1 โกรินธ์ 2 โกรินธ์ก็พูดถึงความสัมพันธ์กับสมาชิกของคริสตจักรนั้น 거기서도 바울이 고린도 교인들에게 향하여 마음을 지키니까 ก็อาจารย์เปาโลก็รักษาใจที่รักษาใจกับสมาชิกคริสตจักรโกรินธ์แล้ว 이 고린도 교회가 문제가 해결되기 시작을 해요. ปัญหาของคริสตจักรโกรินธ์ก็แก้ไขได้ 그러니까 우리 지도자들이 해야 될 중요한 일은요. ผู้นำจะต้องทำสังคมที่สุดคือ 우리가 성도들을 향해서 그 마음을 지켜줘야 돼요. เราจะต้องรักษาใจของเรากับสมาชิกของเรา 이 중국에는 제가 위챗으로 말씀을 보내드립니다. ก็ผมจะส่งคำเทศนาทางวิเชตในประเทศจีน 거기 이제 매일같이 말씀을 보내드리는데 ผมจะส่งเทศนาทุกวันในประเทศจีน 그런데 제가 그 중국에 이 말씀을 듣는 분들이 엄청 많습니다. ในประเทศจีนก็มีหลายคนก็ฟังเทศนาของผม 근데 거기 제가 가서 활동을 안 합니다. ผมไม่ได้ไปที่นั่นกิจกรรมที่นั่น 말씀만 보내드리고 마음만 지킵니다. แค่ส่งเทศนาแล้วก็รักษาใจของผมเท่านั้น 근데 중국에 역사가 일어나고 있습니다. แต่ประเทศจีนนั้นก็มีการอัศจรรย์มากมายค่ะ 그러니까 우리 지도자들이 ฉะนั้นผู้นำของเรา 어떤 외적인 일을 하는 것도 중요하지만 ก็รับใช้ข้างนอกก็สำคัญ 이 마음을 지키는데 어떤 마음이냐면 เรารักษาจิตใจที่ 이 선악의 저주를 갖고 살지 않는 เราไม่ดำเนินการกฎของต้นไม้ตรตช 하나님 말씀만 붙들고 가는 그 마음을 지켜주면 됩니다. ใจที่ถือรักษาพระคำของพระองค์ไป 그러면 역사가 일어납니다. ถ้าอย่างนั้นก็พระเจ้าจะทำงาน 예. กับเรา 고린도후서 11장 3절에 뱀이 그 간계로 하와를 미혹해 한 것 같이 너희 마음이 그리스도를 향하는 진실함과 깨끗함에서 떠나 부패할까 두려워하노라. 뱀은 우리의 마음을 미혹하여 그리스도를 향하는 진실함과 깨끗함에서 떠나도록 했습니다. 또 마태복음 7장 17절에서 18절에 이와 같이 좋은 나무마다 아름다운 열매를 맺고 못된 나무가 나쁜 열매를 맺나니 좋은 나무가 나쁜 열매를 맺을 수 없고 못된 나무가 아름다운 열매를 맺을 수 없느니라. 우리가 먼저 좋은 나무가 되어야 아름다운 열매를 맺을 수 있게 됨을 말해주고 있습니다. 즉 좋은 나무는 좋은 마음을 가진 나무입니다. 그래서 예수님은 선악과의 원리가 아니라 생명나무의 원리로 사셨습니다. 그분은 판단 대신에 온전한 사랑을, 정죄 대신에 완전한 용서를 보여주시면서 하나님의 창조 법칙대로 살아가신 것입니다. 그러니까 좋은 나무가 이렇게. 예, 자, 그렇지. 여기 읽어야지. ค่ะ ส่งโครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 3 แต่ข้าพเจ้ากลัวว่างูนั้นล่อลวงนางเอวาด้วยอุบายของมันอย่างไร ความคิดของท่านทั้งหลายก็จะถูกทำให้หลงไปจากความเชื่อ และความบริสุทธิ์ต่อพระคริสต์อย่างนั้น งูได้หลอกลวงใจของเราจากความจริง และความบริสุทธิ์มายังพระคริสต์มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 17 ถึง 18 ต้นไม้ดีย่อมให้แต่ผลดี ต้นไม้เลวก็ย่อมให้ผลเลว ต้นไม้ดีจะกินผลเลวไม่ได้ หรือต้นไม้เลวจะกินผลดีก็ไม่ได้
กล่าวกับเราว่าเราต้องเป็นต้นไม้ที่ดีเสียก่อนจึงจะเกิดผลที่สวยงาม กล่าวอีกในหนึ่งต้นไม้ที่ดีคือต้นไม้ที่มีจิตใจดี ดังนั้นพระเยซูจึงดำเนินชีวิตตามหลักการของต้นไม้แห่งชีวิต ไม่ใช่หลักการของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่ว พระองค์ดำเนินชีวิตตามกฎแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า โดยแสดงความรักที่สมบูรณ์แทนการพิพากษา และการให้อภัยอย่างสมบูรณ์แทนการกล่าวโทษ ยุด 예. 그래서 좋은 나무에서 좋은 열매가 맺는다는 거예요. ก็ผลไม้ต้นไม้ที่ดีจะเกิดผลไม้ที่ดี 그러니까 우리가 좋은 마음을 가진 나무가 되자는 거죠. ก็ฉะนั้นเราใจที่ดีเป็นใจที่เป็นเหมือนต้นไม้ที่ดี 예. 그러니까 저도 하루 동안에 그 좋은 마음을 지키려고 노력을 해요. ผมก็พยายามจะรักษาใจที่ดีเก็บไว้ทั้งวัน 어떻게든 저한테 이 부정적인 생각이 들어오지 못하도록 계속 쳐냅니다. 이렇게. แล้วก็ผมจะพยายามปฏิเสธไม่เข้าความคิดที่ลบนะคะ 그렇게 좋은 마음만 가지려고 노력을 하는데 하나님이 역사가 일어납니다. แค่ผมพยายามจะรักษาใจที่ดีก็ที่ดีเท่านั้นแต่พระองค์จะทำงานกับผม 제가 있는 교회는 시골에 있는 교회입니다. คริสตจักรที่ผมรับใช้นั้นก็อยู่ที่ชนบท 작은 교회인데 ก็คริสตจักรเล็ก 하나님이 마음만 지켰을 뿐인데 ๆแค่เรารักษาใจของเรา 정말 많은 역사가 이 역사가 일어났습니다. ก็พระองค์ก็จะทำงานในคริสตจักรหลายอย่าง 여러분들도 마음만 지키시면 พี่น้องก็ 하나님이 역사하십니다. พี่น้องก็รักษาใจของให้ดีก่อนนะคะ หลังจากพระองค์จะทำงานกับพี่น้องแน่ๆนะคะ 아멘. 예. 생명나무에 관한 설명 잠언 3장 18절에 지혜는 그 얻은 자에게 생명나무라 지혜를 가진 자는 복되도다. 또 잠언 11장 30절에 의인의 열매는 생명나무라 지혜로운 자는 사람을 얻느니라. 잠언 13장 12절에 소망이 더디 이루게 되면 그것이 마음을 상하게 하나니 소원이 이루는 것은 곧 생명나무니라. 잠언 15장 4절에 올량한 혀는 곧 생명나무라도 패려한 혀는 마음을 상하게 하느니라. 계시록 2장 7절에 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. 이기는 그에게는 내가 하나님의 낙원에 있는 생명나무의 과실을 주어 먹게 하리라. 예. กล่าวโทษคำอธิบายของต้นไม้แห่งชีวิต สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 18 ปัญญาเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแก่ผู้ที่ฉวยเธอไว้ บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบาย สุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 30 ผลของคนชอบธรรมคือต้นไม้แห่งชีวิต คนที่มีปัญญาย่อมได้คนจำนวนมาก สุภาษิตบทที่ 13 ข้อที่ 12 ความหวังที่ถูกหน่วงไว้ทำให้ใจอ่อนขอโทษนะคะ ความหวังที่ถูกหน่วงไว้ทำให้อ่อนใจ แต่การสมปรารถนาเป็นต้นไม้แห่งชีวิต สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 4 ลิ้นที่ปลอบโยนเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ลิ้นที่ตลบตะแลงทำให้จิตใจแตกสลาย วิวรณ์บทที่ 2 ข้อที่ 7 ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิตที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า วิวรณ์ 예. 그러니까 지금까지는 선악나무에 대해서 얘기했다면 지금 생명나무에 대한 얘기가 나오는 겁니다. เมื่อกี้เราพูดถึงต้นไม้แห่งการรู้ถึงความชั่วและความดีและความชั่วแต่ตอนนี้เราพูดถึงต้นไม้แห่งชีวิต 선악나무는 선악을 구분하게끔 만드는 나무예요. ต้นไม้ต่อจากนั้นก็ให้เราแยกออกจากความดีและความชั่ว 그러나 생명나무는 생명을 주는 나무예요. แต่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นก็ให้ชีวิตแก่เรา 그러니까 우리가 이 세상을
그 판단하면 것은 선악의 세계, 선악나무의 세계입니다. ถ้าเราตัดสินความดีและความชั่วนั้นก็เราอยู่ที่ต้นไม้แห่งตรตช 근데 성경에 나와 있는 하나님 말씀은 생명나무입니다. แต่ในพระคัมภีร์นั้นก็บอกกับเราว่าต้นไม้แห่งชีวิต 그러니까 우리가 그냥 매일같이 이 하나님 말씀만 갖고 가라는 거예요. ฉะนั้นเราต้องถือไว้กับพระวจนะของพระองค์ 그러면요 신기하게 우리가 회복이 됩니다. ก็ถ้าอย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นเราจะฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งได้ 그러면서 우리가 자꾸 생명의 세계가 열려요. ก็แล้วก็แล้วก็เปิดทางแห่งเปิดทางโลกของ 제가ชีวิต 그 줌으로 이 컴퓨터 줌으로 이렇게 영상으로 우리 선교사님들 이렇게 강의를 이제 한 적이 있어요. ผมเคยนำสัมมนาทางจูม 그런데 그때 이제 집회를 끝내고 기도 제목을 이야기하는 시간이 있었어요. เมื่อสัมมนานั้นจบแล้วเราแบ่งปันคำอธิษฐานกัน 그런데 거기에 기도 제목의 거의 90% 이상이 ที่นั่นก็มีหัวข้อคำเทศนานั้นประมาณมากกว่า 90% 건강의 문제, มีปัญหาสุขภาพ 선교지의 그 센터의 문제, ก็ที่รับใช้ที่นั่น 협력자가 필요하다는 문제, มีคนรับใช้ 자녀들에 대한 문제, มีปัญหาลูก 이런 얘기들이 거의 ๆ ก็ 90%였어요. เรื่องนี้ประมาณ 90% 그런데 네. 진짜 중요한 하나님 말씀 갖고 간다라는 얘기는 거의 없었어요. ก็จะสิ่งที่สำคัญคือเราอยากจะดำเนินไปกับพระวจนะของพระองค์ก็ไม่เคยมี 그런데 하나님이 뭐라고 예수님 뭐라 하냐면 먼저 그의 나라와 의를 구하라고 그랬어요. แต่พระเยซูบอกกับเราว่าเราต้องไปหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน 근데 우리가 그 의란 하나님 나라와 의를 먼저 구하기만 하면 다 주신다고 했어요. เราจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า 우리 여러 가지 แผ่นดินของพระเจ้าแล้วพระองค์จะประทานแก่เราทุกสิ่งทุกอย่าง 우리 여러 가지 어려운 문제들이 사실 많이 있어요. จริงๆแล้วเรามีปัญหาหลายๆเรื่อง 근데 ใช่ไหมคะ 우리는 그의 나라 의를 먼저 구하는 생명나무를 붙들어야 됩니다. แต่เราไม่อยู่ที่ปัญหาของเราแต่เราจะต้องถวายพระวจนะของพระองค์เป็นต้นไม้แห่งชีวิตนั้นนะคะ 그러면 진짜 신기하게 하나님이 열어주십니다. ถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะทำอย่างนั้นพระเจ้าจะเปิดทางแก่เราแก้ปัญหาแก่เรา 우리 하나님 믿고 그렇게 생명나무 열매를 먹으면서 집중하고 갑시다. พี่น้องนะคะเราจะไปด้วยกันกับถือไว้พระวจนะของพระองค์และกินผลไม้แห่งชีวิตไปด้วยกันกันไหมคะ 아멘. 예. 계시록 22장 1절에서 2절 또 저가 수정같이 맑은 생명수의 강을 내게 보이니 하나님과 및 어린 양의 보좌로부터 나서 길 가운데로 흐르더라. 강 좌우에 생명나무가 있어 12가지 실과를 맺히되 달마다 실과를 맺히고 그 나무 잎사귀들은 만국을 소성하기 위하여 있더라. 지금부터는 잃어버린 생명나무에 나가는 방법을 알아보겠습니다. 예. วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 1 ถึง 2 และท่านสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตใสเหมือนอย่างแก้วผนึกไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมสโกดกที่อยู่กลางถนนของนครนั้นและริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งมีต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกผล12ชนิดมันออกผลทุกเดือนและใบของต้นไม้นั้นใช้สำหรับรักษาโรคของบรรดาประชาชาติตอนนี้เรามาดูกันว่าจะก้าวหน้าไปถึงต้นไม้แห่งชีวิตที่หายไปได้อย่างไร หยุด 그러니까 지금까지는 우리가
이 선악나무에 대해서 말씀을 나눴죠. เมื่อกี้เราแบ่งปันกันเรื่องผลไม้แห่งตอรอตอชอนั้นแล้ว 근데 이제는 생명나무를 어떻게 하면 우리가 나갈 수 있느냐? เดี๋ยวตอนนี้เราจะเรียนว่าเราไปสู่ก้าวเราจะก้าวสู่ต้นไม้แห่งชีวิตได้อย่างไร 예, 그것에 대해서 เราจะ 알아보겠습니다. เรียนด้วยกันนะคะ 계시록 22장 14절 그 두루마기를 빠는 자들은 복이 있으니 이는 저희가 생명나무에 나아가며 문들을 통하여 성에 들어갈 권세를 얻으려 함이로다. 그렇다면 그 두루마기는 무엇으로 빨 수 있을까요? 출애굽기 29장 21절에 단 위의 피와 관유를 취하여 아론과 그 옷과 그 아들들과 그 아들들의 옷에 뿌리고 그와 그 옷과 그 아들들과 그 아들들의 옷이 거룩하리라. 레위기 8장 30절에 모세가 관유와 단위의 피를 취하여 아론과 그 옷과 그 아들들과 그 아들들의 옷에 뿌려서 아론과 그 옷과 그 아들들과 그 아들들의 옷을 거룩하게 하고 또 계시록 7장 14절에 내가 가로되 내 주여 당신이 알리이다 하니 그가 나더러 이르되 이는 큰 환난에서 나오는 자들인데 어린 양의 피에 그 옷을 씻어 희게 하였느니라. 또 계시록 22장 19절에 만일 누구든지 이 책의 예언의 말씀에서 제하여 버리면 하나님이 이 책에 기록된 생명나무와 및 거룩한 성에 참여함을 제하여 버리시리라. 예. วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 14 คนทั้งหลายที่ชำระล้างเสื้อผ้าของตนก็เป็นสุขเพื่อว่าพวกเขาจะมีสิทธิ์ในต้นไม้แห่งชีวิตและเข้าไปนครนั้นโดยทางประตูได้ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณสามารถล้างเสื้อผ้าด้วยอะไรได้บ้างอพยพบทที่ 29 ข้อที่ 21 จงเอาเลือดที่อยู่บนแท่นบูชากับน้ำมันเจิมนั้นประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจงประพรมบรรดาบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วยอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจะบริสุทธิ์รวมทั้งบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วยเลวีนิติบทที่ 8 ข้อที่ 30 แล้วโมเสสนำน้ำมันเจิมและเลือดซึ่งอยู่บนแท่นประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาประพรมบรรดาบุตรกับเสื้อตำแหน่งของพวกเขาโดยวิธีนี้แหละท่านก็ชำระอาโรนกับเสื้อตำแหน่งของเขาและบุตรทั้งหลายของเขากับเสื้อตำแหน่งของพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยวิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 14ข้าพเจ้าตอบท่านว่าท่านเจ้าข้าท่านเองก็ทราบอยู่แล้วท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่มาจากความยากลำบากครั้งยิ่งใหญ่พวกเขาชำระล้างเสื้อผ้าของเขาด้วยพระโลหิตของพระเมสโกดกจนขาวสะอาด อันต่อค่ะ วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 19 และถ้าใครตัดถ้อยคำอะไรออกจากหนังสือพยากรณ์นี้พระเจ้าก็จะทรงตัดส่วนแบ่งของเขาที่อยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตและในนครบริสุทธิ์ตามที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสีย หยุดค่ะ 그러니까 이 생명나무에 나가는 방법이 지금 나왔는데 ก็มีวิธีก้าวสู่ถึงต้นไม้แห่งชีวิต 우리 두루마기라는 옷을 빠르라는 거예요. 옷을. ก็เราซักเสื้อผ้าซักเสื้อกลุ่มซักผ้ากลุ่มของเรา 근데 이 두루마기가 이 뭐냐면 우리의 이 의를 말한다는 거예요. 이게 의. ก็พูดถึงเสื้อผ้ากลุ่มนี้หมายความว่าความชอบธรรม 그러니까 우리가 선악과를 따먹고 우리가 의로워졌잖아요. เมื่อเรากินผลไม้ตอรอตอชอแล้วเราเป็น 근데 이 คนชอบธรรมแล้ว 우리가 이 의로워진 것이 지금 빨아야 될 더러운 옷과 같은 차원이라는 거예요. เราได้เป็นคนชอบธรรมนั้นพูดถึงเรื่องตอรอตอชอนั้นนะคะเราได้เป็นคนชอบธรรมนั้นหมายความว่าเราต้องล้างซักเสื้อผ้ากลุ่ม 그래서 이거를 어떻게 하면 우리의 이 더러운 의와 같은 옷을 빨 수가 있냐면 피가 필요하다는 거예요. วิธีที่ล้างซักเสื้อผ้านั้นก็ได้อย่างไรก็ต้องเอาเลือดค่ะ 그 피로 우리의 옷이 빨아지면 생명나무에 나갈 수 있다는 거예요. ล้างเสื้อผ้าด้วยเลือดนั้นเราก็จะก้าวสู่
ต้นไม้แห่งชีวิตได้ 그러면 그 피가 뭡니까? 바로 예수님이 완성하신 복음이죠. นั่นเลือดนั้นคืออะไรคือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์คือข้าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ 피 흘려서 완성하신 그 복음이 우리에게 필요한 거죠. ข้าวประเสริฐที่พระเยซูล้างหลายโลหิตของพระเยซูนั้นใช่ไหมคะเราต้องเอาจำเป็นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ 예. 요한복음 8장 15절에 너희는 육체를 따라 판단하나 나는 아무도 판단치 아니하노라. 그래서 예수님도 육체를 따라 판단하는 삶을 사시지 않고 하나님의 말씀으로 사셨습니다. 그 예로 예수님은 우리에게 생명을 주기 위해 인류를 판단하지 않고 십자가에 달려 용서의 길을 감으로써 잃어버린 생명나무의 길을 열어주셨습니다. 그렇게 하심으로 아담 하와가 하나님의 법을 어김으로 시작된 인류의 잘못을 바로 잡게 되었습니다. 예수님을 믿는 자들은 예수님의 삶과 그분의 말씀의 원리로 사는 자들입니다. 다시 말해서 예수님을 믿는 사람은 세상의 모든 것을 더 잘 판단하며 사는 사람이 아니라 더 깊이 용서하며 사랑하는 삶을 살아가는 사람입니다. 예. ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 15 พวกท่านพิพากษาตามมาตรฐานโลกเราไม่ได้มาพิพากษาใครดังนั้นพระเยซูจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตตามการพิพากษาตามเนื้อหนังแต่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าตัวอย่างเช่นเพื่อให้เรามีชีวิตพระเยซูทรงเปิดทางสำหรับต้นไม้แห่งชีวิตที่สูญเสียโดยไม่ตัดสินมนุษยชาติแต่โดยการสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเรียนรู้ทางแห่งการให้อภัยโดยการทำเช่นนี้ความผิดพลาดของมนุษย์ที่เริ่มต้นเมื่ออาดัมและเอวาทำผิดกฎของพระเจ้าได้รับการแก้ไขบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเยซูคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามชีวิตของพระเยซูและหลักการแห่งพระวจนะของพระองค์กล่าวอีกในหนึ่งบุคคลที่เชื่อในพระเยซูคือไม่ใช่เป็นผู้ที่ตัดสินทุกสิ่งในโลกได้ดีขึ้นแต่เป็นผู้ที่มีชีวิตที่ให้อภัยและรักมากขึ้น หยุดค่ะ 그러니까 우리는 육체를 따라 판단하는 게 아닙니다. ฉะนั้นเราไม่ต้องตัดสินตาม 그 고린 ตามร่างกายใช่ไหมคะ 예, ตามร่างกายกฎของร่างกายนะคะ 그러니까 고린도 그 전설을 제가 이렇게 강의를 해보니까요. ผมเคยสัมมนาหนงโครินแล้ว 그 아내들에게 하얀 수건을 머리에다 쓰라는 얘기가 나옵니다. ที่นั่นบอกที่ในหนงโครินบอกว่าให้ผู้หญิงกลุ่มเสื้อผ้าบนหัว 근데 이 하얀 수건을 쓰는 것은 남편에 대한 권위를 인정하고 존중한다는 의미를 갖고 있습니다. ใส่ผ้ากลุ่มบนหัวนั้นก็หมายถึงย้ำเกรงสามี 그런데 이 수건을 쓰면 이 아내에게 하나님이 어떤 축복을 주시냐면은 ถ้าใส่ผ้ากลุ่มนั้นผ้ากลุ่มบนหัวนั้นแล้วพระเจ้าจะประทานอะไร 그 여인이 존귀하게 되고 아름답게 하나님이 축복을 주신다고 했어요. ถ้าทำอย่างนั้นพระเจ้าจะประทานให้ภรรยาของเขาจะเป็นผู้สูงส่งและมีชีวิตสวยงามดี 그런데 이 수건을 쓴다는 것은 남편이 어떻게 나와도 수건을 벗지 말아야 됩니다. ก็ใส่ผ้ากลุ่มนั้นแล้วสามีจะทำอะไรก็ได้ก็เขาก็ไม่ถอดออก 그렇듯이 우리가 이 지금 신앙생활을 하는 것도 마찬가지로 어떻게 누가 나와도 우리는 판단하지 육적인 차원에서 판단하지 말아야 됩니다. เราดำเนินการชีวิตความเชื่อนั้นก็เหมือนกันเลยค่ะเมื่อคนใดคนหนึ่งก็เข้ามาเราก็ไม่ต้องแสดงออกอะไรเลยกับเขาเลยค่ะ
그 성경에 보면 온유한 자가 땅을 기업으로 받는다고 했습니다. ในพระคัมภีร์บอกว่ามีผู้อื่นจะได้รับการแผ่นดิน 근데 그 온유라는 히브리 원어의 뜻을 보면은 ก็คำศัพท์คำอ่อนไหว 덥다라는 뜻을 갖고 있어요. 덥다. ก็คำอธิบายคำฮีบรูไม่ใช่ภาษากรีกภาษาฮีบรูบอกว่าปกปิดค่ะ 그러니까 이 얘기는 뭐냐면 온유한 자가 돼서 땅을 기업으로 받기 위해서는 เป็นคนที่มีคนที่อ่อนไหวนั้นก็ 온유한 자가 돼서 땅을 기업으로 받기 위해서는 จะเป็นคนที่อ่อนไหวนั้นก็อยากจะได้รับการแผ่นดิน 덮어야 된다는 거예요. ก็ต้องปกปิดค่ะ 근데 이 덮기 위해서는 그냥 덮어주는 게 아니라 훈련이 필요하다라는 거예요. ก็ปกปิดนั้นหมายความว่าไม่ใช่แค่ปกปิดเท่านั้นก็ต้องได้รับการฝึกฝนค่ะ 그냥 ฝึกฝนค่ะ 그냥 덮어지질 않습니다. ไม่ใช่ปกปิดได้เลยค่ะไม่สามารถปกปิดเองได้เลยค่ะ 그러니까 우리가 육체를 따라 판단하지 않는 것도요. 이게 훈련이 필요합니다. เราไม่ตัดสินตามกฎของร่างกายนั้นก็เราต้องได้รับการฝึกฝนค่ะ 근데 우리가 스스로 나를 훈련시킬 수가 없어요. เราฝึกฝนตัวเองไม่ได้ค่ะ 그래서 끝없이 하나님 말씀을 들어야 됩니다. 이거예요. ฉะนั้นเราต้องฟังพระคำของพระองค์อย่างสม่ำเสมอ 그래서 저도 매일같이 공부를 하는 거예요. 이거. ผมก็เลยเรียนพระคัมภีร์ทุกวันอย่างสม่ำเสมออยู่ค่ะ 제가 새벽 한 2시경에 매일같이 ผม 일어납니다. ตื่นขึ้นประมาณตีสองนะคะทุกวันค่ะ 그때부터 공부를 하는 거예요. ตั้งแต่นั้นก็ผมก็จะเรียน 하루도 안ตลอด 걸르고 ค่ะ 매일같이 ทุกวันค่ะไม่ต้องขาดวันใดเลยค่ะ 그렇게 해서 새벽기도 말씀을 전합니다. เตรียมแล้วเรียนแล้วก็ผมจะเทศนานมัสการตรุเช้าค่ะ 그냥 이렇게 말로만 하는 게 아니라 이렇게 글로 다 써서 이 활자로 만들어서 책을 여기 인쇄를 해서 다 나눠줍니다. ไม่ใช่แค่เตรียมพูดเท่านั้นนะคะผมจะเขียนทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นหนังสือแล้วก็ให้กับสมาชิกของเรา 그러니까 공부가 많이 됩니다. แล้วผมจะเรียนเยอะมากมีเรียนเยอะ 예, 공부가 많이 됩니다. ได้เรียนเยอะมากแล้ว 그러니까 마음을 지킬 수가 있더라고요. แล้วผมจะรักษาใจของผมได้ค่ะ 저도 힘들 때가 있습니다. ผมก็เหนื่อยมากบาง 그런데 ส่วนค่ะ 이 말씀을 매일 붙들다 보니까 내 마음을 지켜지는 훈련이 됩니다. แต่ว่าผมจะพยายามจะถือรักษาพระคำของพระองค์ทุกเวลาแล้วใช่ไหมคะผมก็จะได้รับการฝึกฝนทุกวันอยู่ค่ะ 매일 드리는 제사를 패하지 말라는 얘기가 있어요. ในพระคัมภีร์บอกว่า 매일 드리는 제사. 예. อย่าทำนมัสการอย่าทำถวายบูชาค่ะอย่าทำนมัสการคันเลยขอโทษนะคะข้อคำข้อพระคัมภีร์ 우리가 ไม่ท่องเลยค่ะ 일용할 양식을 이제 저기 하나님 앞에 구하지 않습니까? 예? เราขออาหารจากพระองค์ทุกวันอยู่ 근데 이 일용할 양식은 이게 날마다라는 뜻이 아닙니다. 이게 เราอาหารที่ประจำวันนั้นก็ไม่ใช่ทุกวันนะคะ 제가 그거를 원어를 찾아보니까요. ผมจะศึกษาภาษา 그거는 ภาษากรีกเลย 오늘 하루라는 뜻을 갖고 있어요. ก็หมายความว่าไม่ใช่วันทุกวันนะคะวันทั้งวัน24ชั่วโมง 만나랑 똑같더라고. เหมือนมานาค่ะ 그래서 하루치밖에 안 주시는 거예요, 하나님이. พระองค์ก็เลยประทานแค่วันเดียวเท่านั้น 우리가 선하게 저주를 끝내려면은 ถ้าเราจะยกเลิกการสับแช่งของตรตชนั้น 만나와 같이 매일같이 그거를 구해야 돼요. เราจะต้องขอจากพระองค์เหมือนขอมานาจากพระองค์ 그렇게 저도 진짜
매일같이 말같이 말씀을 구하고 지금 가다 보니 그러면서 마음을 지켰던 거죠. 예? ผมก็เลยก็แสวงหาพระของพระองค์ทุกวันอยู่ หลังจากผมก็จะรักษาใจของผมได้ 제가 집에서 잘하는 거 딱 한 가지가 있어요. ผมทำเก่งอยู่ที่บ้านนั้น 밥하고 설거지를 잘합니다. 제가. หุงข้าวและทำกับข้าวเก่งมาก 근데 그 외의 것은 사실은 거의 못합니다. นึกจากนั้นก็ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยเก่งด้วย 그런데 한 가지는 제가 열심히 하는 게 또 있습니다. แต่เรื่องนั้นก็ผมพยายามจะท 매일같이 마음 지키면서 말씀에 집중하는 거는 매일같이 합니다. ำก็ผมจะรักษาใจของผมและก็เอาพระคำของพระองค์ก็ยังสม่ำเสมออยู่ 제가 사람 정말 안 만납니다. ผมไม่เคยพบกับเพื่อนหรือคนอื่นๆเลย 우리 지방의 목사님들도 거의 만나지 않습니다. ก็เทวที่รับใช้ของผมนั้นก็มีผู้นำอาจารย์เยอะมาก แต่ว่าผมก็ไม่เคยพบกับเขาเลย 그런데 저처럼 많은 사람을 만나고 다니는 사람도 많지 않을 겁니다. ไม่ที่นั่นก็ไม่เคยมีเหมือนผมเลยที่ไม่พบกับเพื่อนหรือมนุษย์เพื่อนและคนอื่น 그러니까 우리가 말씀에 집중하시라는 거예요. ๆฉะนั้นผมจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งว่า พี่น้องต้องจดจ่อกับพระคำของพระองค์เลย 자, 오른손 한번 들어보시고 ยกขวามือเลยนะคะ 말씀에 집중하자. จดจ่อกับพระคำของพระองค์ 집중하자. 집중하자. จดจ่อ 쫓자. 쫓자. จดจ่อ 쫓자. 쫓자. 우리 하나님께 영광의 박수 드리겠습니다. 예. 지금 여러분은 이 세상을 살면서 나의 노력이 끝나지 않은 선악과의 원리로 살고 있습니까? 아니면 하나님께서 인도하시는 용서와 사랑의 생명나무의 원리로 살고 있습니까? 이 시간 선악과의 원리를 버리고 생명나무의 원리로 살 것을 결단하는 시간이 되길 바랍니다. 누가복음 6장 37절에 비판치 말라 그리하면 너희가 비판을 받지 않을 것이요 정죄하지 말라 그리하면 너희가 정죄를 받지 않을 것이요 용서하라 그리하면 너희가 용서를 받을 것이요 우리가 비판과 정죄하지 않고 용서하는 한 이 세상의 비판과 정죄로부터 자유롭게 살아갈 것입니다. 예. ตอนนี้คุณอยู่ในโลกนี้ดำเนินชีวิตตามหลักการของผลของต้นไม้แห่งความดีและความชั่ว ซึ่งความพยายามของฉันยังไม่สิ้นสุด หรือคุณกำลังดำเนินชีวิตตามหลักการของต้นไม้แห่งชีวิตที่มีการให้อภัยและความรักที่พระเจ้านำเวลานี้ขอพี่น้องทุกคนตัดสินใจที่จะละทิ้งหลักการในผลของต้นไม้แห่งความรู้และความชั่วและขอตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตตามหลักการของต้นไม้แห่งชีวิตลูกาบทที่6ข้อที่37อย่าพิพากษาเขาแล้วพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษาอย่าตัดสินลงโทษเขาและพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษจงยกโทษให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับการยกโทษตราบใดที่ท่านให้อภัยท่านจะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากการวิพากษ์วิจารณ์และการประณามของโลกนี้ หยุด 그러니까 우리가 이 판단하지 않으면 판단을 받지 않게 된다는 거예요. ถ้าเราไม่ตัดสินคนเราก็ไม่ได้รับการตัดสินด้วย 제가 판단하지 않으려고 하다 보니까 ผมพยายามไม่ตัดสิน 판단하지 않으려고 하는 사람들을 얻게 되더라고요. ก็ผมจะพบกับคนที่ไม่อยากจะตัดสิน 진짜 제가 선교사님들 많이 알고 있습니다. 지금 ผมก็รู้จักมิชชันนารีหลายคน 정말 어떻게든 그 말씀대로 살려고 하는 우리 귀한 선교사님들이 정말 많이 연결되어 있습니다. ผมก็รู้จักมิชชันนารีที่พยายามจะติดตามพระวจนะของพระองค์ 우리가 판단하지 않으려고 하면 그런 귀한 분들을 우리가 계속 함께 하게 될 줄 믿습니다. ถ้าเราไม่ตัดสินคนเราก็จะพบกับคนแบบนี้ได้ 예.
이사야 11장 1절에서 9절 이새의 줄기에서 한 싹이 나며 그 뿌리에서 한 가지가 나서 결실할 것이요 여호와의 신 곧 지혜와 총명의 신이요 모략과 재능의 신이요 지식과 여호와를 경외하는 신이 그 위에 강림하시리니 그가 여호와를 경외함으로 즐거움을 삼을 것이며 그 눈에 보이는 대로 심판치 아니하며 귀에 들리는 대로 판단치 아니하며 공의로 빈핍한 자를 심판하며 정직으로 세상에 겸손한 자를 판단할 것이며 그 입의 막대기로 세상을 치며 입술의 기운으로 악인을 죽일 것이며 공의로 그 허리띠를 삼으며 성실로 몸의 띠를 삼으리라. 그때에 이리가 어린 양과 함께 거하며 포범이 어린 염소와 함께 누우며 송아지와 어린 사자와 살찜 짐승이 함께 있어 어린 아이에게 끌리며 암소와 곰이 함께 먹으며 그것들의 새끼가 함께 엎드리며 사자가 소처럼 풀을 먹을 것이며 젖먹는 아이가 독사의 구멍에서 장난하며 젖된 어린 아이가 독사의 굴에 손을 넣을 것이라. 나의 거룩한 산 모든 곳에서 해됨도 없고 상함도 없을 것이니 이는 물이 바다를 덮음 같이 여호와를 아는 지식이 세상에 충만할 것임이니라. อิสยาห์บทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 จะมีหน่อหนึ่งแตกออกจากตอของเจสซีและกิ่งหนึ่งที่งอกจากรากของเขานั้นจะเกิดผลและพระวิญญาณของพระยาเวห์จะทรงอยู่บนท่านคือพระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจพระวิญญาณแห่งคำปรึกษาและอนุภาพพระวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระยาเวห์ความชื่นชมของท่านคือความยำเกรงพระยาเวห์ท่านจะไม่พิพากษาตามสิ่งที่ท่านจะไม่พิพากษาตามสิ่งที่ตาของท่านได้เห็นหรือตัดสินตามสิ่งที่หูท่านได้ยินแต่ท่านจะพิพากษาคนจนด้วยความชอบธรรมและตัดสินให้คนต่ำต้อยของแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมท่านจะตีแผ่นดินโลกด้วยกระบองจากปากของท่านและท่านจะประหารคนอธรรมด้วยลมจากริมฝีปากท่านความชอบธรรมจะเป็นสายคาดเอวของท่านและความซื่อสัตย์จะเป็นผ้าคาดที่บ่าเอวของท่านสุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะและเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกันและเด็กเล็กๆจะนำพวกมันไปแม่โคกับหมีจะหากินด้วยกันลูกๆของมันก็จะนอนอยู่ด้วยกันและสิงโตจะกินฟางเหมือนงัวผู้และทารกที่กินนมจะเล่นอยู่ที่ปากรูของงูเห่าและเด็กที่หย่านมจะเอามือวางบนรังของงูทับทางจะไม่มีการทำให้เจ็บปวดหรือการทำลายทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเราเพราะว่าแผ่นดินโลกจะเต็มด้วยความรู้ในเรื่องของพระยาเวห์เหมือนน้ำปกคลุมทะเลอยู่ 아멘. 예. 그러니까 여기 보면은 눈에 보이는 대로 심판치 아니하며 그랬어요. ก็ทีนี้บอกว่าตัดสินไม่ได้ตัดสินที่มองเห็นได้ 또 귀에 들리는 대로 판단치 아니하며 그랬어요. ไม่ได้ตัดสินที่ได้ยินจากหู 근데 왜 이런 일이 벌어지냐면 여호와를 아는 지식이 세상에 충만했기 때문에 그렇다는 거예요. ทำไมเกิดเรื่องนี้ได้ก็คือแผ่นดินโลกจะเต็มด้วยความรู้ในเรื่องของพระยาเวห์เหมือนน้ำปกคลุมทะเลอยู่ 그러니까 이 일강의 이제 결론을 내리면 우리가 선하게 저주를 끝내려면 ก็สรุปบทที่หนึ่งได้คือถูกตัดขาดจากการแช่งสับตรตชนั้น 우리가 이렇게 끝낼 수가 없어요. เราจะตัดเองไม่ได้ 그럼 어떻게 끝내냐? ถ้าอย่างนั้นก็ทำได้ยังไง 여호와를 아는 지식이 충만해져야 돼요. ก็เรารู้จักพระยาเวห์มากยิ่งขึ้น 제가 그래서 이렇게 ก็ 다니면서 ได้ค่ะ 예. 그래서 이렇게 내가 다니면서 이 말씀을 증거하는 거예요. ฉะนั้นผมก็เลยไปนำสัมมนาและเทศนาหลายที่ 예, 우리가요 이 말씀 사역이 굉장히 중요합니다. ก็พันธกิจในการแบ่งปันพระวจนะของพระองค์นี้ก็สำคัญมาก
다른 사람을 바꾸는 것도 우리는 불가능하고요. เราจะเปลี่ยนแปลงคนนั้นไม่ได้ 나를 바꾸는 것도 내 마음대로 되지 않습니다. เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ได้ตามใจเอง 근데 여호와를 아는 지식이 충만해지면 แต่ถ้าเรารู้จักพระยาเวห์มากยิ่งขึ้น 역사가 일어나더라는 เอ่ 거예요. อก็พระเจ้าจะทำงาน 할렐루야. ฮาเลลูยา 자, 우리 하나님께 영광의 박수 돌리겠습니다. เราประมือด้วยถวายแด่พระองค์